ดิษฐานไว้อยู่บนวิหารหลวงแล้วนะครับในช่วงเวลาช่วงเย็นบ่าย3จะสมโภชเพราะฉะนั้นขณะนี้เวลาเที่ยงตรงทุกท่านก็รับประทานอาหารกลางวันให้เรียบร้อยไป12:25 นาทีโดยประมาณนะครับขณะนี้เพราะฉะนั้นขาที่นั่งไปกราบขอพรก่อนก็ได้ตอนนี้จะส่งน้ำพระเชิญด้านล่างก่อกองจีดีไซน์ด้านล่างนะครับวันที่15 เมษายนเราจะถวายกองเจดีไซน์ประจำปีนักกษัตริย์ราศีวันที่15นะครับช่วงเช้าใส่บาตรบนวิหารกราบรัตนานิมนต์คณะสงฆ์ขึ้นวิหารนะครับใส่บาตรให้พรวันปีใหม่หลังจากนั้นเวลา10 นาฬิกาพิธีสืบชะตาวันที่15 เมษายนนะครับเรียนเชิญเพราะฉะนั้นกิจกรรมงานต่างๆในวัดโลกบุรียังมีเยอะท่านเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาแล้วอยากจะสอดเคราะห์เขียนชื่อแล้วเอาใส่สตวงนะครับพื้นสตวงด้านล่างใส่ได้นะครับพื้นสตวงด้านล่างเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรียนเชิญเลยนะครับเป็นการส่งเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่นเคราะห์เมื่อย่างเมื่อเตียวเคราะห์ไม่รู้ไม่เห็นเราจะส่งเคราะห์กันในช่วงภาคบ่ายเชิญครับตอนนี้ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ก็มาดูแลการจัดงานจัดสถานที่ให้เกิดความเรียบร้อยนะครับปีนี้งานอายุวัฒนมงคล60 ปี40 พรรษานะครับรถกันครับรถย้ายด้วยด้านข้างจะได้ตั้งเก้าอี้นะครับให้เรียบร้อยวันนี้นิมนต์พระคุณเจ้าเยอะนะครับมาในพิธีกรรมชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่ในปื้นสตวงได้เลยเอาวางในสตวงปัจจัยบูชาขันตั้งบูชาขันครูก็เอาใส่ไปได้นะครับเจอเลยเราร่วมด้วยเราช่วยกันแล้วก็วันนี้คณะศรัทธาตั้งเทียนเจ้าหน้าที่พิธีการตั้งเทียนบูชาดวงชะตาดวงฤกษ์ไว้เรียบร้อยวันนี้ได้รับเกียรติจากพิธีกรใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่อีกท่านหนึ่งตอนนี้เดินทางถึงเรียบร้อยแล้วนะครับท่านพลตรีอาจารย์นเรศจิตรักษ์นะครับนุศาสนาจากกองทัพบกวันนี้ท่านก็เดินทางมาแล้วนะครับไปเป็นพิธีกรท่านพ่อหนานสะอาดทองคำนะครับอาจารย์ใหญ่แห่งล้านนานะครับได้มาโอกาสส่งนพเคราะห์มาแล้วนะครับตั้งแต่ภาคเช้านะครับวัดโลกบุรีถือว่าเป็นศูนย์รวมของนักพูดเป็นศูนย์รวมของพิธีกรรมเกิดจากวัดโลกบุรีเยอะนะครับผลิตผู้พูดผลิตนักเทศนะครับพิธีกรรมแห่งนี้เยอะนะครับหลายท่านก็ประสบความสำเร็จจากวัดโลกบุรีนะครับออกไปรถยนต์นะครับที่มาแล้วยังไม่มีที่จอดรถไปจอดที่ไอคอนสยามนะครับไอคอนตึกไอคอนจอดได้เลยนะครับชั้นไหนก็ได้นะครับตึกที่ไอคอนนะครับเรียนเชิญได้ขอฝากประชาสัมพันธ์รถยนต์ทุกคันที่มาแล้วยังไม่มีที่จอดรถไปจอดที่ไอคอนนะครับขอเจ้าหน้าที่ไปยกลูกโลกบนเครื่องสืบชะตาข้างวิหารด้านหน้านะครับเอามาในพิธีด้วยเจ้าหน้าที่ทางวัดนะครับไปช่วยยกลูกโลกอยู่โดยที่ไม้ค้ำชะตานะครับข้างวิหารด้านหน้ายกมาในวิหารเลยนะครับจะเป็นการสะเดาะเคราะห์โลกเราเพราะช่วงนี้เขาบอกว่าโลกปีนี้ร้อนร้ายเดี๋ยวเกิดสงครามน้ำมันแพงอาหารการกินแพงนะครับฝนก็ไม่ค่อยตกฝุ่นก็เยอะนะครับวันนี้จะเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้โลกเรา
คำว่าโลกโมลีคือโลกของเราโมลีคือส่วนที่สูงที่สุดขององค์พระพุทธปฏิมาเพราะฉะนั้นมงคลในจักรวาลมงคลในโลกอยู่ในวัดโลกโมลีนี่แหละยกลูกโลกมากำเจ้าหน้าที่ด้วยช่วยกันนะครับเหลือ1 2 3วันนี้เราช่วยกันนะครับท่านพลตรีอาจารย์ต้องบอกว่าพลตรีอาจารย์ด้วยนะครับนเรศจิตลักษณ์เป็นทั้งอาจารย์นะครับมีตำแหน่งทางข้าราชการก็สูงท่านหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราเป็นศาสนาจารย์จากกองทัพบกวันนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับพ่อหนานสะอาดทองขันอีกท่านหนึ่งอาจารย์ใหญ่ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับพิธีกรรมถูกแบบถูกบทนะครับของคนล้านนาต้องให้พ่อหนานสะอาดอาจารย์สะอาดทองขันนะครับวันนี้กิจกรรมเราค่อนข้างจะมีเยอะเลยนะครับตั้งแต่ภาคเช้าพิธียื่นยงองค์การบวงสรวงปกเป่าเทพยดาอารักษ์ดังเรียนได้ทุกท่านได้ฟังเชียงใหม่มีเทวดาเยอะนะครับขณะนี้มีเวลานิดนึงก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นประเพณีความเชื่อด้วยว่าช่วงปีใหม่ก็คือในช่วงเทศกาลงานสงกรานต์นี่แหละนะครับคนล้านนาเราเชื่อเทวดาในจังหวัดเชียงใหม่มีเยอะคนไหนอยู่ใกล้จุดไหนไปกราบขอพรเทวดาจุดนั้นๆนะครับตั้งแต่วันที่10ปีนี้สังขารล่องวันที่14วันเนา15พญาวัน16ปักปี17ปักเดือน18ปักวัน19นะครับจะไม่ตรงกับปฏิทินสากลเรานับกันเอา13 14 15แต่ให้นับถูกต้องจริงๆนะครับที่เขาคำนวณไว้ปีนี้วันที่14สังขารล่อง15วันเนา16พญาวันนะครับวันพญาวันคือวันที่ใหญ่ที่สุดของปีมีความเชื่อว่าใครใกล้จุดไหนให้ไปขอพรจุดนั้นสิ่งที่ไปขอไม่ได้มีอะไรมากมายเลยคนล้านนาเราเชื่อว่าข้าวปั้นกล้วยหน่วยคืออะไรข้าว1 กำปั้นนะครับกล้วยน้ำว้า1 ลูกดอกไม้ทูบเทียนที่ไม่ขาดคือน้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำอบน้ำหอมเป็นการขอขมาสู่มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราใกล้จุดไหนเราไปขอจุดนั้นเช่น
เราอยู่ในวัดโลกโมลีคนไหนอยู่ใกล้วัดโลกโมลีมาขอตรงไหนพระธาตุเจดีย์พระธาตุเจดีย์คือศูนย์กลางของวัดเป็นต้นเราใกล้ประตูช้างเผือกเราก็ไปขอประตูช้างเผือกเราใกล้ประตูท่าแพเราก็ไปขอประตูท่าแพเราใกล้ประตูเชียงใหม่เราก็ไปขอประตูเชียงใหม่นะครับแต่ละจุดจะมีศาลเชียงใหม่จะมีศาลอยู่ใกล้ประตูเมืองเราไปขอพรเป็นมงคลกับลูกกับหลานเป็นมงคลกับญาติพี่น้องเป็นมงคลกับตัวเราที่สำคัญจะขาดไม่ได้คือเราอยู่บ้านเราก็ขอเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีที่รักษาบ้านเราให้มีความสุขให้มีความเจริญต่อไปในปีนี้ทำมาค้าขายให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างการปฏิบัติมาอย่างเช่นท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เมื่อเช้าก่อนจะในพิธียื่นโยงวงการบวงสรวงท่านถือธรรมเนียมปฏิบัติมาแบบนี้ทุกปีตั้งแต่ท่านมาอยู่วัด 2544 พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นวัดท่านมีความเชื่อว่าที่ตรงนั้นที่ท่านมาอาศัยอยู่ก็ดีอย่างเช่นวัดโลกโมลีมีเจ้าที่มีเสื้อวัดท่านก็ไปขอเสื้อวัดเป็นปกติก่อนจะมีพิธีบวงสรวงไปจุดธูปบอกกล่าวนำเครื่องสักการะไปบอกกล่าวไม่ใช่บอกว่าพระต้องไปนับถือผีไม่ใช่เราไปให้ความเคารพกับเจ้าของสถานที่ที่เคยดูแลที่ตรงนี้ใครจะไม่เชื่อเลยว่าสมัยก่อนวัดโลกโมลีไม่ได้มีอะไรเลยมีองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีเท่านั้นเสนาสนะต่างๆเกิดขึ้นหลังจากปีพุทธศักราช 2544 45 พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีดำริให้มีการเททองหล่อพระเศียรหลวงพ่อพระพุทธสันติจีระบรมโลกนาถที่วิหารหลังเนี้ยพื้นตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ก่อสร้างวิหารขึ้นนะครับเททองหล่อพระองค์ท่านให้สำเร็จแล้วนำมาประดิษฐานเป็นองค์พระพุทธปฏิมานะครับเพราะฉะนั้นใครจะเชื่อว่าเทวดาจะมีจริงหรือไม่จริงอยู่ที่ความเชื่อถือในความนับถือนะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นในปีใหม่ก็บอกประชาสัมพันธ์นะครับประเพณีดีๆของจังหวัดเชียงใหม่หายไปก็เยอะนะครับเพราะไม่มีคนมาเล่าบอกกล่าวกันนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ท่านใดอยู่ใกล้จุดไหนนะครับไปขอพรมงคลไม่เกิดกับใครมงคลเกิดกับเราเองเกิดกับผู้ขอนะครับเป็นต้นนะครับปีนี้งานทำบุญวันกตัญญูรำลึกบรรพชนผู้สร้างวัดโลกโมลีพร้อมกับทำบุญสะเดาะเคราะห์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาการส่งเคราะห์สืบชะตาบุญประเทศไทยและโลกท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ก็ดำริมาตั้งแต่ต้นปีว่าช่วงนี้โลกเรามีแต่เรื่องภัยพิบัตินะครับมงคลใดไม่เคยเกิดมีแต่เรื่องร้อนร้ายสงครามก็มีน้ำมันก็แพงข้าวยากหมากแพงก็จะมีดำริว่าปีนี้เราสะเดาะเคราะห์อยู่ที่วัดโลกโมลีก็เลยเอาโลกทั้งใบเอามาตั้งไว้ในมณฑลพิธีเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ของโลกเราด้วยนะครับตอนนี้วันนี้กราบอาราธนานิมนต์นะครับในภาคบ่ายนะครับ 13:09 นาทีรายนามสวดนพเคราะห์สืบชะตาช่วงเวลา 13:09 นาทีนะครับกราบอาราธนานิมนต์ทั้งหมด22รูปและพิธีสวดส่งนพเคราะห์พิธีสวดมนต์ตันนะครับในเวลา 15:09 นาทีอีกชุดหนึ่งนะครับมี2ชุดที่2จะ54 องค์54รูปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่เตรียมเครื่องทายทานจะได้พเนียงให้เรียบร้อยขณะนี้ก็เวลาประมาณ 12:37 นาทีโดยประมาณนะครับเราช่วยกันสำหรับคณะศรัทธาที่กำลังเดินทางเข้าวัดโลกโมลีรถยนต์นะครับขออนุญาตไปจอดที่ไอคอนเลยนะครับมีที่จอดรถเยอะทางวัดได้ติดต่อกับทางไอคอนเรียบร้อยจอดสะดวกสบายไม่ร้อนนะครับอยู่ในอาคารไม่ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะครับคณะศรัทธาทุกท่านเอาบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจากวัดพระราชธานีปุญชัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาถึงแล้วนะครับกราบนิมนต์ให้การต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยนะครับเดินทางมาแล้วกล่าวกับผมนิมนต์นะครับ
ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกนะครับพระประธานหริบุญชัยนะครับเดินทางมาถึงแล้วการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความพระมหาเดชราชตาศิริยานเมธีก็มาแล้วนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์หลายรูปเดินทางมาถึงแล้วกราบนิมนต์นะครับพ่อแม่ศรัทธาครูบาอาจารย์ก็กำลังทยอยเดินทางมาถึงยังอารามวัดโลกบุรีแห่งนี้แล้วนะครับวัดจีคาชีวะวัดสารามเจียงยืนนะครับก็กำลังทยอยเดินทางมาจำคนขับรถได้ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริยานวัฒน์เจ้าอาวาสวัดเจียงยืนมาแล้วอันนี้เป็นพระน้องของท่านดร.ดวงคำนะครับวัดเจียงยืนบึ้ดประมาณทุ่มเย็นนี้ถึงทุ่มเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์พระบรมธาตุนะครับศรัทธาแล้วจากวัดโลกบุรีก็ไปวัดเจียงยืนต่อนะครับเป็นเรื่องอัศจรรย์นะศรัทธาพระผู้พี่อยู่วัดโลกบุรีพระผู้น้องอยู่วัดเชียงยืนเอาประตูช้างเผือกเป็นที่ตั้งฝั่งด้านทิศตะวันตกของประตูช้างเผือกคือวัดโลกบุรีท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เป็นเจ้าวาดเป็นประธานสงฆ์อยู่นี้ท่านพระครูสิริยานวัฒน์อยู่ที่ตะวันออกของประตูช้างเผือกมีเจดีย์สูงใหญ่เหมือนกันนะครับพี่กับน้องนามสกุลแสนยอดเป็นเรื่องอัศจรรย์และอีกอัศจรรย์ที่สองมีสมเด็จพระสังฆราชเคยประทับทั้งสองวัดโลกบุรีคือสมเด็จพระสังฆราชโลกบุรีวัดเชียงยืนพระอภัยสารสังฆปราโมทย์เป็นพระสังฆราชองค์สุดท้ายนาอยู่ประทับอยู่ที่นั้นอะไรมันจะอัศจรรย์ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเย็นนี้ประมาณ1 ทุ่มวัดเชียงยืนจะมีงานสมโภชนะครับองค์พระบรมธาตุก็เชิญศรัทธาด้วยนะเสร็จจากวัดโลกบุรีก็ไปวัดเชียงยืนต่อนะครับกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับวัดเชียงโฉมก็มาแล้วหลายวัดวัดท่าศรีจอมทองนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจากวัดพระสิงห์นะครับครูบาอาจารย์กำลังทยอยเดินทางเข้าสู่มณฑลพิธีนะครับแล้วจะทักษิณานุปทานการอุทิศบุญกุศลนอบน้อมถวายเป็นพระกุศลเป็นพระราชกุศลถึงอดีตบุรพาจารย์อดีตเจ้าวาดอดีตบูรพมหากษัตริย์ธิราชทุกพระองค์ราชวงศ์มังลายก่อสร้างเมืองเชียงใหม่18พระองค์21ลำดับเพราะทำไมบอกว่าลำดับมีบางรูปบางองค์นั้นคนที่เกิดตามกำลังวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูพระเกตเกิดวันไหนนะครับพ่อหนานอาจารย์สะอาดท่านขึ้นอาราธนานะครับส่งเคราะห์วันจันทร์อย่างเช่นวันจันทร์ท่านก็อธิษฐานไปพอพ่อหนานสะอาดส่งเคราะห์เสร็จพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ส่งเคราะห์วันจันทร์ท่านก็อธิษฐานลูกหลานไม่ได้มาก็อธิษฐานไปด้วยนะครับแทนได้นะครับเป็นต้นแล้วอีกวันพุธจะมี2พุธกลางวันกับพุธกลางคืนพุธกลางคืนเริ่มตั้งแต่18ครูบาอาจารย์ว่าให้เริ่ม18 นาฬิกาไปจนถึงตอนตี 5ของวันพฤหัสให้นับเป็นพระราหู
นะครับคือคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นนับแบบถูกต้องเลยครูบาอาจารย์เลยลำดีว่าเพราะว่าพระจันทร์พระอาทิตย์เราคือพระอาจารย์นี่จะขึ้นไม่ตรงกันตามเดือนตามวันมันจะไม่ตรงท่านเลยบัญญัติว่านับเอา18 นาฬิกาเป็นที่ตั้งไปจนถึงค่อนเช้าคือตี 5ปัจฉิมยามคือค่อนเช้านะครับนับเป็นพระราหูนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนเกิดพระราหูเขาว่าจะไม่ตายพระราหูไม่เคยตายพอได้ดื่มน้ำอมฤตไปไม่ตายคนเกิดพระราหูคนเกิดวันอาทิตย์ใจร้อนคนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์คนเกิดวันอังคารมีใจห้าวหาญคนเกิดวันพุธนี่กลางๆคนเกิดวันพฤหัสบดีคนมีสติปัญญาที่ดีคนเกิดวันศุกร์มีเสน่ห์มหานิยมในการพูดคนเกิดวันเสาร์มีจิตอันมั่นคงนะครับคนเกิดวันพระราหูจะไม่ตายคนเกิดพระเกศจะเป็นที่หนึ่งเสมอเพราะพระเกศ1 ปีจะโคจรกลับมาในโลกเรา1 ครั้งโดยความเชื่อเขาเล่าว่าพระเกศพระราหูคือองค์เดียวกันโดนจักตัดส่วนหนึ่งข้างล่างเป็นเป็นพระเกศส่วนบนไปเกิดเป็นพระราหูนะครับเดี๋ยวดำนานมีเรื่องเล่าเยอะมีเวลาก็จะเล่าทยอยเล่าไปนะครับโดยเฉพาะวันนี้ท่านอาจารย์นเรศพลตรีนเรศจิตรักษ์ท่านมีกรแต่งครบทั้ง7 วันฟังดีๆแล้วเท่าจะได้อะไรนะครับใช่ต้องถ้าจะเรียกอาจารย์นเรศต้องเรียกว่าพลตรีนเรศพลตรีอาจารย์นเรศจิตรักษ์เป็นพิธีกรระดับชาตินะครับอยู่กองทัพบกอาจารย์นเรศนี่ถือว่าที่1บ้านก็เลขที่1สอบก็เลขที่1เป็นที่1ของกองทัพบกด้วยเป็นผู้ศาสตราจารย์ที่1ประเทศไทยนะครับวันนี้ให้เกียรติมาวัดโลกบุรีนะครับช่วยกันเพราะหนาสะอาดนี่ก็เป็นพิธีกรเป็นพิธีกรรมนะครับไม่ธรรมดานะครับเป็นถือว่าปรมาจารย์แห่งพิธีกรรมล้านนาวันนี้วัดโลกบุรีเป็นที่ชุมนุมเรานี่เป็นลูกอาจารย์เป็นอาจารย์ เป็นลูกเป็นหลานครับเป็นลูกเป็นหลานท่านครับก็ได้คำอาจารย์นั่นแหละครับมาพูดมาทำพิธีกรรมต่างๆนะครับขณะนี้ใกล้เวลาบ่ายโมงท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญนะครับขึ้นมาบนวิหารได้เลยหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับวันนี้วัดปันเสาก็มาแล้ววัดปันเสามาแล้ววัดปันเสาก็มาแล้วครูบาอาจารย์หลายรูปมาแล้วนะครับเชียงใหม่นี่มีวัดเยอะประมาณที่เขาลงทะเบียนประมาณ1,030 กว่าวัดรวมในจังหวัดเชียงใหม่นี่คือเขาลงทะเบียนไหมเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนปัจจุบันก็มีเพิ่มขึ้นมาเยอะไม่รู้จำนวนเท่าไหร่แน่นอนมีวัดในเขตเทศบาล130 วัดอำเภอเมืองในเขตอำเภอเมือง130เทศบาล70 วัดประเทศไทยวัดที่เยอะที่สุดคือโคราช 4,000 กว่าวัดเชียงใหม่มีวัดอันดับที่7ของประเทศไทยอันดับที่5ของประเทศไทยจังหวัดเชียงรายอันดับที่7นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พระคุณเจ้าเลยบอกว่าพระคุณเจ้าเยอะนะมาเชียงใหม่ความขวัญของจังหวัดเชียงใหม่ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุปผาชาติล้วนงามตานามรำค่านครพิงค์นะครับเพราะฉะนั้นวัดก็เยอะพระคุณเจ้าก็เยอะนะครับเป็นเลยครับไปทางนี้ไหนของขอเจ้าหน้าที่ทางวัดด้วยนะครับมาเก็บวัตถุทายธรรมทายทานบนวิหารด้วยนะครับขอเจ้าหน้าที่ทางวัดนะครับตุปีสันติเจ้าวาดวัดจิตลินวันที่10อันนี้วัดจิตลินองค์วัดจิตลินวันที่10เพื่อจะเปิดประเพณีกองเจดีย์ทรายสุดเศร้าคือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่วัดจิตลินเพื่อจะเปิดประเพณีประมาณ5 โมงแรงเจอนะครับไปปักกองเจดีย์ทรายที่วัดจิตลินได้เจอได้แต่ก่อนก็อยู่วัดโลกบุรีเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ทยอยไปอยู่แต่ละวัดในข่ายวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณดอยสุเทพไปแปลงวัดฟื้นวัดไว้เยอะนะครับไว้เยอะ
โลที่สองขณะนี้ก็เวลาจวนเจียนจะบ่ายโมงอีก4 นาทีก็บ่ายโมงนะครับบ่ายโมง13:09 นาทีจะได้มีพิธีทักษิณานุปทานนะครับนบน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเป็นพระกุศลนะครับต่อถึงอดีตบรรพชนบรรพบุรุษแล้วก็แม่ลดแสนยอดโยมมารดาของท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับแล้วก็ท่านพระครูศิริยานวัดเจ้าอาวาสวัดเชียงยืนด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่มีอุปการะคุณกับวัดโลกมูลีทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะครับคณะสัตยาทุกท่านเรียนเชิญขึ้นบนวิหารได้เลยหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับมี2 ฝั่งเดี๋ยวเดินไปด้านหลังนี้ได้ใช่นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์นิมนต์เลยนะครับขึ้นอาสงฆ์เลยนะครับได้เวลาแล้วครับศรัทธาด้วยนะครับขึ้นบนวิหารเลยใกล้เวลาแล้วนะครับเราจะได้ร่วมกับทำพิธีเลยนะครับ13:09 นาทีวันนี้กิจกรรมเรายังมีหลายงาน2 งานต่อเพราะฉะนั้นเวลาต้องกระชั้นชิดนิดหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญท่านอาจารย์นเรศท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์นะครับนุศาสนาจารย์จากกองทัพบกเป็นพิธีกรภาษาไทยก่อนจะได้องค์การนิมนต์พระครูอะไรนะไปสำนักกิจไม่มีในหนังสือน่ะเนอะครูไพศาลสมานกุลในหนังสือเล่มไหนมาก่อนดินี่เนาะจดที่นี่กันแล้วจะเสร็จแล้วประกาศให้ครูไพศาลกุลตัวการพระสงฆ์45645ธรรมยุทธ์จะได้องค์การก่อนดินก่อนอ๋อครับนี่ครับก่อนที่จะทำพิธีจะได้กราบพระราชทานนิมนต์นะครับท่านพระครูไพศาลสมณคุณนะครับผู้ตรวจการสงฆ์ภาค45ธรรมยุทธ์นะครับกราบพระราชทานนิมนต์ครับจะได้ประกาศองค์การเทวดาก่อนที่จะทำพิธีการวันนี้รับเมตตาจากท่านพระครูไพศาลสมณคุณนะครับผู้ตรวจการคณะสงฆ์ภาค45ธรรมยุทธ์จะได้ประกาศองค์การอัญเชิญเทพยดาอารักษ์นะครับในวัดโลกบุรีในดินแดนล้านนาของเราด้วยความเชื่อว่าดินแดนล้านนาเป็นดินแดนแห่งเทวดาภาค45ครับเมื่อเช้าเราก็ประกาศองค์การบวงสรวงไปรับคำรบ1นะครับต่อหน้าองค์พระบรมธาตุในภาคบ่ายด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับความเริ่อมใสทำพิธีกรรมนะครับด้วยเมตตาธรรมบารมีท่านพระครูไพศาลนะครับสมณคุณผู้ตรวจการคณะสงฆ์ภาค45ธรรมยุทธ์จะได้เมตตากล่าวองค์การสักครู่หนึ่งแล้วจะได้เข้าสู่พิธีกรรมในระดับพิธีการจะกลับเรียนเชิญท่านพลตรีนเรศจิตรักษ์อนุศาสนาจารย์จากอดีตกองทัพบกนะครับอดีตศาสนาจารย์จากกองทัพบกเป็นพิธีกรแล้วก็เรียนเชิญพระนางสะอาดทองขันนะครับทำพิธีกรรมส่งทบปกเคราะห์เป็นลำดับไปนะครับ2 ท่านก็อยู่ในมณฑลพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านที่อยู่ในบริเวณควงอารามขึ้นบนวิหารเลยนะครับได้เวลาแล้วนะครับเราจะเข้าสู่พิธีกรรมอันมงคลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ4 นาที 9 นาที 13:09 นาทีเราจะเริ่ม
ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมทูบเทียนดอกไม้พร้อมนะครับเจ้าหน้าที่เทียนชนวนตั้งมั่นพร้อมนะครับว่าอาทิตย์ไม่ ศรัทธาทุกท่านอยู่ในความสงบนะครับ ตอนนี้จะได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการเรียบร้อยกับรัตนานิมนต์นะครับจะได้เข้าสู่พิธีกรรมณบัดนี้นะครับนิมนต์เลยครับเอาวางไหนครับครับผมกราบขอโอกาสพระเทรานุเถระพระมหาเถระประธานสงฆ์ในพิธีผมเนี่ยก็ได้รู้จักกับพระครูไพบูลย์เจตยานุรักษ์เดิมทีก็ทางสื่อออนไลน์แล้วต่อมาก็มีความเคารพนับถือในฐานะเหมือนท่านเป็นพระพี่ชายรูปหนึ่งอย่างนี้ประมาณนี้ครับผม เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ท่านก็มีน้ำใจว่าในพระที่เป็นปกติเรามีการฉลองอายุสมมงคลอะไรบ้างที่จะประกอบการกุศลในวาระหนึ่งซึ่งพระเถรานุเถระทั้งนั้นก็มีวิธีปฏิบัติแต่ครั้งนี้ท่านก็มีความมีน้ำใจที่จะแผ่บุญแผ่คุณงามความดีต่างๆเหล่านี้เรียกว่าอำนาจความดีแห่งพระบริตรเป็นต้นว่าแห่งคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เรียกว่าแก่โลกก็เลยเรียกว่าทำระดับโลกมีโลกมาตั้งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะให้กับมนุษย์โลกทั้งหลายซึ่งมนุษย์โลกทั้งหลายนี้นะตามความเชื่อของเอเชียตะวันออกเรา
นะหรือมีคติความเชื่อที่เกี่ยวข้องเนื่องด้วยพระพุทธศาสนาที่ท่านเรียกว่านพเคราะห์ก็คือเทพเจ้าตามความเชื่อของคนแต่นักวิทยาศาสตร์อาจเรียกว่าพลังงานหรืออะไรก็แล้วแต่นักดาราศาสตร์ก็เรียกอย่างไรก็ได้แต่คำสมมุตินี้นามภาษาวิทยาศาสตร์ยังไม่มีแต่พวกเราเข้าใจกันได้ว่ามนุษย์นี่เกิดมาภายใต้ดวงดาวทั้ง9ซึ่งดวงดาวนั้นเราเรียกว่าเทพก็ได้เหนือเรานะก็อาทิตย์จันทร์อังคารพุธอย่างนี้เป็นต้นในวันนพเคราะห์นี้เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เขาเรียกเสวยอายุอันนี้เรียกว่าทางล้านนาเนี่ยก็ทราบดีรายละเอียดเหล่านี้เพราะนั้นไม่ต้องพูดเยอะเป็นอันว่าพิธีที่จะมี2 วันนี้เรื่องในโอกาสอายุสมมงคลเป็นอายุวัฒนะคนแก่พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ที่ท่านได้จะจัดให้มีต่อไปนี้นั้นก็จะได้ขอโอกาสเรียกว่าเชิญชวนหรือประกาศสิ่งคุณงามความดีเหล่านี้ให้แก่เทพยาทั้งหลายเพื่อให้ได้มาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพระชนอดีตบุรพกษัตริย์ที่ปกครองแผ่นดินล้านนาเมืองเชียงใหม่ใดๆก็ตามให้ท่านรับรู้ได้ให้มาร่วมกันในพิธีอันเป็นคนนี้จะได้วาจาเรียกว่าประกาศเทวดาเปิดงานในนี้ก่อนพิธีจะเริ่มขึ้นในต่อไปนะมามิเดวาติเดวังสัมบุตหังสดทิเดสกังนะมามิอุตตมังธัมมังตานังสดทิยาวหังนะมามิธรรมดายาดังสังฆังสุสดทิการกังสทธิยากรวัตถุนังนัมการัตสเตสาหันวันตุปัดวาเนกาตาธาธานิทกาอิทธากันตามนาปาจาสัพพสุธีภวันตุข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระสัมพุทธศาสดาจารย์เทวาดิเทพองค์เรืองเดชผู้แสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกนัยแก่เหล่าสัตว์ทั่วไตรภพอันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทซึ่งพระพุทธธรรมานุศาสตร์อันสูงนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดีท่านหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมมัญชลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกรัสธรรมซึ่งพุทธทัตติสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนสามารถด้วยเดชอำนาจแห่งความนมัสการซึ่งเป็นบุตรสารโสธิยากรวัตถุทั่วทั้ง3ไร่รัฐขอสันพระพิบัติอุปัฏฐวันตรายและอนิจฐารมทั้งหลายต้องเสื่อมสูญหายสนิทส่วนอิทธารมอันเป็นที่ชอบจิตเจริญใจทั้งสันพระสิริสวัสดิ์ราชภัยบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ในพิธีนวัคคหายุสธรรม
สืบชะตาโลกเนื่องในอายุสมมงคล60 ปีพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารประธานสงฆ์วัดลูกโมลีแห่งนี้ตลอดถึงท่านสาธุชนผู้มาร่วมกันประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยประสาทะในพระพุทธศาสนาเป็นการยกย่องบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อความใสของท่านพุทธศาสนิกชนตลอดกาลนานเพื่อให้ทวยเทพในสมันตรจักรวาลทั่วไตรภพได้มาประชุมนอบนอบสักการะบูชาอนุโมทนาจักได้ประกาศเทวดาณกาลบัดนี้สุนันโตดิบบโสเตนะอัมหังอักโหสนังอิมังสมันตาจักวาลิสุยัตถากัตถาจิสันทิตาสัพเบมวิทธิกาเดวาภุมมาจะสักกวาสิโนยักหากันทัพภกุมพันดานากายิกายิกาปิจาเมตตาจิตตามนุษย์เสสุกิจจากิจเจสุสาดราสุวัตถิสาธนัตถายาอายันตุอิหิมันเลโดกรมุเทพยามอนแต่บรรดามีอยู่ในสมันตรจักรวาลผู้สิงสถิตณสถานนั้นนับเป็นชั้นภูมิเทวดาเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษอรัญญบันพศและขามนิคมชนบทนครราชธานีทั้งถวยเทพผู้สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่และอากาสัทธนาในสวรรค์ชั้นกามาพระจรและพรหมภพทั้งทานคนทันกุมพันทั้งปวงผู้มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงมีทิพจักษุปิยโสตอันประเสริฐขอถวยเทพอันล้ำเลิศที่กล่าวถึงตนแต่เทพพยดาผู้สิงสถิตพิบาลรักษาพระพุทธปฏิมาพระสถูปพระพุทธเจดีย์สังฆิกานาสนะวัดโลกโมลีแห่งนี้จงมีสมณะสดับซึ่งคำประกาศแห่งอัตมภาพนี้ด้วยทิพยโสตประสาททุกประการเถิดพุทธองค์ทรงคุณกรุณสัตตาแสวง
ประโยชน์และโสธิผลให้ทรงศีลทวินสัญญนเป็นคนพิเศษเกษตรบุญบุคคลชนใดพี่ถึงไตรรัตน์แน่ชัดพ้นทุกข์ลุกอดุลเทพเจ้าก้าวเคราะห์เหมาะไทยเท้าหนุนนุกูลพูนพัดจรัสเจริญอาทิตย์คิดหมายถวายเนตราบูชาชุมทุกเจอสุขพเนินพิงเกิดวันจันทร์และนั้นยาเมินเทินพระหามพระปรามพระวงศ์เกิดวันอังคารมีการไม่ขาดใสญาติปางนุนก็คุณระหงจะพบสุขภาพและลาภมั่นคงเพราะองค์พระคำรำจะรวยวันพุธสุขุมพระอุมบาทบินไม่สิ้นลาภทกลสลวยพฤหัสบดีสีนี้สุดสวยสมาธิช่วยพิพัฒนาสุขปางรำพึงขนึงถึงธรรมลึกล้ำเหลือที่จะชี้กาถาผู้เกิดวันศุกร์สนุกกายาบูชาท่านเถิดจะเลิศจะลอยเสาพระนาคปกสิยกเถิดไว้จากใดลาภยศมีถอดมีถอยเกิดพุธกลางคืนจะได้ชื่นช้อยอย่าโดยผู้ชาพระปาลิไลพระเกศคุ้มครองประคองเรื่องลุงปางสะดุมานสถานพระทัยบูชาท่านเถิดจะเกิดสุขใสโรคภัยอุบาทจะคายดูกรมุเทพยอมรสยนิกรทั้งหลายเมื่อได้ทราบเนื้อความตามประกาศนี้แล้วมาเป็นสหายในพิธีนี้เพื่อให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกสถานอย่าให้มีอุปสรรคอันตรายมาตกต้องพ้องผ่านอุบัติในพิธีมณฑลนี้จงนำมาซึ่งอิทธวิบุญมนุนพ้นทุกประการจึงขอเทินเทพยนิกรทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้มีไมตรีกรุณาจิตในมนุษย์หมู่มนุษย์สรพชาแสวงหาโอกาสเฟื้อช่วยเหลือในกิจจานุทุกประการจงมาเป็นกัลยาณมิตรในสันนิบาตสถานมงคลพิธีนี้โดยความสามัคคีร่วมกันเป็นเอกฉันท์และบันเทิงอนุโมทนากุศลจริยาเทวตาพลีจงมีเทวานุเคราะห์ดลบันดาลให้กรณียกิจทั้งปวงนี้ถึงซึ่งความสำเร็จโดยสวัสดีด้วยเทวานุภาพนั้นเถิดอันหนึ่งขอมู่เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ประเสริฐตั้งต้นเทพพยดาผู้สิงศักดิ์สิทธิ์อภิบาลรักษาพระพุทธปฏิมาพระสถูปพระพุทธเจดีย์ในวัดโลกโมลี
แห่งนี้และในเมืองเชียงใหม่นี้จงพร้อมเพรียงกันเป็นอย่างดีมีกมลปราโมทย์เลื่อมใสในพระรัตนตรัยซึ่งเป็นนิรัติไสยรัตนัตยบูชาช่วยอภิบาลรักษาประกาศความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีวัคคายุสมธรรมสืบชะตาโลกเนื่องในอายุสมมงคล6 ปีพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าพระอารามหลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารประธานสงฆ์วัดโลกโมลีแห่งนี้ที่ได้จัดมงคลพิธีต่างๆอันประกอบด้วยกุศลพิธีทั้งหลายนี้ขอความสุขสวัสดีความเป็นสิริมงคลและความไร้โรคาพาธบำราดพยุตวันตรายทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงจงมีแด่พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์และคณะสงฆ์คณะศิษย์และพุทธศาสนิกชนด้วยเทวานุภาพและเทวรักขาวรโนบายป้องกันภัยพิบัติอันตรายอย่าให้เกิดมีโปรดอำนวยประโยชน์สิริสวัสดิ์พิพัฒนาสุขให้เกิดขึ้นด้วยดีทุกสถานจงมีไมตรีการุณจิตประสาทประสิทธิทวิบุญมนุนสมบัติทุกประการแก่พระครูบูลย์เจติยานุรักษ์คณะสงฆ์ที่มาร่วมพิธีแก่ประชาสาธุชนผู้มาร่วมงานในพิธีให้เจริญยิ่งโดยอายุวันนาสุขภละปฏิภาณธนสมบัติพรั่งพร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลจงช่วยขจัดอนิจจผลที่ไม่ปรารถนาให้นิราชไกลให้ปราศจากโรคาพาธอุปสรรคเวรภัยในที่ทุกสถานช่วยดลบันดาลในพุทธบริษัทและคณะสงฆ์ผู้มาร่วมพิธีจงบรรลุถึงซึ่งเจริญไพศาลปราศจากพิบัติอันตรายอย่าให้มีความเสียหายแคล้วคลาดจากหมู่มารที่จะมาครอบงำให้เป็นราคีขอให้ประชาสาธุทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตซึ่งได้มาในพิธีสถานได้อยู่เย็นเป็นสุขสบายและเจริญในธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกสารพการขอให้มหาเมฆยังฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลไม่วิปริตผิดเพี้ยนเกื้อกูลแก่สรรพธัญญาหารพืชผลพฤกษาระดาชาติยังหมู่สัตว์จตุบททวิมาให้ปราศจากภัยอันตรายเกิดสืบพันธุ์เจริญแพร่หลายเป็นอุปการะแก่หมู่มนุษยประชาขอให้ไทยรัฐสีมาและพระพุทธศาสนาเจริญตั้งมั่นสถาพรปราศจากเหล่าดัสกรอริราชนิราชภัยทั่วติสานุทิศสำฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์เดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและอำนาจของเทพเจ้าทุกช่อชั้นโดยในยประกาศดังคำพันรนามาฉะนี้รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาอุปัตตวันตรายาจาอุปสักกาจะสัพพโสมากดาจิสัมโพสิงสุบุตถัสสาสนิกังปัจจังโรกิยาสุขันเจวาตาโตดิขายุกาปิจาตัพพันโทนันสัมปติโยสุขังสัพพัทสุทธิยาภวันตุสัมปวันตันตุสดาสุธีภวันตุสาธุสาธุสาธุครับที่จบไปนี้คือการประกาศองค์การโดยพิดานจากท่านพระครูไพศาลสมณคุณนะครับผู้ตรวจการคณะสงฆ์ภาค 4 และ 5 ธรรมยุทธ์นะครับซึ่งได้มาประกาศองค์การโดยพิสดารถวายท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เป็นบุญญาลาภของเราทั้งหลายนอกจากเราท่านทั้งหลายจะได้มีโอกาสกราบถวายความเคารพถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนคือพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกแล้วยังได้มามีส่วนร่วมในการ
อบพิธีสวดหรือเจริญพระพุทธมนต์สะเดาะนพเคราะห์ท่านใดที่เกิดวันใดวันนี้เคราะห์ทำร้ายก็จะหมดไปนะครับในพิธีอันสำคัญยิ่งนำของคณะสงฆ์โลกบุรีอันมีประธานสงฆ์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ดร.เป็นต้นเป็นประธานพร้อมทั้งคณะประชาชนคณะศิษย์วัดโลกบุรีกราบถวายความเคารพถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวาดวัดพระธาตุอริพุนชัยด้วยการเคารพบูชาโดยยิ่งนะครับในลำดับต่อไปนี้จะเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ขอเราท่านทั้งหลายน้อมจิตอธิษฐานใจไปกับท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับเบื้องต้นท่านจะเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเป็นปฐมมงคลก่อนนะครับเรียนทุกท่านประนมมือนะครับต้องเรียนว่ายอดอุโบสถมีช่อฟ้าสง่าสียอดเจดีย์มีฉัตรทองผุดผ่องใสยอดภูเขามีท้องฟ้านภาลัยสองสงฆ์ไทยคือแสนยอดตลอดกาลแสนยอดที่หนึ่งก็คือพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ดร.ประโยคปท12ครับเป็นพระพี่ท่านพระครูสิริยานวะปรริยนธรรม5ประโยคปทบพุทธศาสตร์บัณฑิตท่านพระครูถวายเครื่องสักการะแด่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนด้วยความเคารพนอบบูชาโดยยิ่งครับเป็นพระครูสองรูปพี่น้องกันในตระกูลแสนยอดนะครับพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ก็คือหลวงพ่อดวงคำอภิวัฒโนแสนยอดท่านพระครูสิริยานวัฒน์ก็คือท่านพระมหาวิชาแสนยอดวชิระยาโนเป็นพระพี่พระผู้พี่พระผู้น้องจึงเรียนว่าสองสงฆ์ไทยคือแสนยอดตลอดกาลจุดก็ตัวน้อยเลยนะจากนั้นนะครับการประกอบพิธีทักษิณานุปทานกิจเพื่อน้อมเกล้าขอพระราชทานที่มหากุศลแด่กษัตริย์ผู้ทรงสร้างวัดโลกโมลีนะครับทรงบูรณะทั้งสองพระองค์ก็คือพระเกล้าและพระนางเจรประภามหาเทวีทรงเป็นต้นทรงเป็นประธานพร้อมทั้งจิตวิญญาณทั้งหลายของผู้ที่สนับสนุนวัดโลกโมลีอันเป็นวัดกษัตริย์สร้างจนกระทั่งถึงบุพการีของท่านพระครูทั้งสองนะครับก็คือโยมบิดาโยมมารดาโยมบิดาก็คือโยมพ่อคำแสนยอดโยมแม่รถแสนยอดผู้ขึ้นไปสถิตอยู่บวงสรวงสวรรค์ชั้นฟ้าประการนี้ครับขอเรียนเชิญคุณทวันดาพรจงสุขธัญรัตน์นะครับได้น้อมจิตอธิษฐานใจจุดธูปเป็นเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะบูชาด้วยความเคารพนอบโดยยิ่งนะครับคุณทวันดาพรนี่เป็นรัตนอุบาสิกาถวายความอุปถัมภ์บำรุงรับใช้พระพุทธศาสนาโดยคณะสงฆ์ตลอดมานะครับครับเมื่อคุณทวันดาพรจุดธูปเป็นเครื่องทองน้อยถวายเป็นเครื่องราชสักการะโดยแล้วนะครับพ่ออาจารย์สะอาดทองขันท่านจะได้นำเราทำพิธีเรียนว่าพ่อสะอาดทองขันมหากุศลบุญดลพิธีกรใหญ่นายศักดิ์ศรีท่านพ่อสะอาดทองขันท่านนำดีเป็นพิธีการล้านนาณบัดนี้ครับเชิญทุกท่านได้กราบพระสามหนพร้อมกันกราบกราบกราบเอมินาสังกาเตนะพุทธังอภิปูชยามาเอมินาสังกาเลนะธรรมังอภิปูชยามาเอมินาสังกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะวันตังอะวะเอมิสวากขาโต
คะวะตาธัมโมธัมมังนัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยมปิมายังพันเตติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยมปิมายังพันเตติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังมิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณะขมะนังนิทิตามะปันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิตินาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิตินาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมาปัญจสิกขาปตานิสีเรนะ
กติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุ กับประสงค์ในพิธีทั้งนั้นจะได้เมตตาสวดมาติกาณบัดนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตาธรรมะทุกขายเวทนายาสัพพโยตธรรมะทุกขายเวทนายาสัพพโยตธรรมะทุกขามะทุกขายเวทนายาสัพพโยตธรรมะวิปัสสธรรมะวิปัสสธรรมะธรรมะเนวะวิปัสสนาวิปัสสธรรมะธรรมะอุปาทินโนปาทานิยธรรมะอนุปาทินโนปาทานิยธรรมะอนุปาทินานุปาทานิยธรรมะสังเกเลทาสังเกเลสิกาธรรมะสังเกเลทาสังเกเลสิกาธรรมะสังเกเลทาสังเกเลสิกาธรรมะสัพพิตากาสวิจารธรรมะวิตากาวิจารมัตตธรรมะวิตากาวิจารธรรมะปิติสากาธรรมะสุขสากาธรรมะอุเบกขาคตาธรรมะทัสสะเนนะปะหาตภะธรรมะภาวนายะปะหาตภะธรรมะเนวะทัสสะเนนะนะภาวนายะปะหาตภะธรรมะทัสสะเนนะปะหาตภะอิทุกขธรรมะภาวนายะสัพพะเหตุกะธรรมะนิวัฏสะเนนะนะภาวนายะปะหาตภะเหตุกะธรรมะจายกามิโนมาปัจจายกามิโนธรรมะนิวัจจายกามิโนนะปัจจายกามิโนธรรมะเสกาธรรมะอาเสกาธรรมะนิวาเสกานาเสกาธรรมะปริตตธรรมะมหากตธรรมะปะมานาธรรมะปริตตรมนาธรรมะมหากตรมนาธรรมะปะมานา รมนาธรรมหินาธรรมมัชฌิมาธรรมปานิตาธรรมมิจจตานิยตาธรรมสัมมานิยตาธรรมอานิยตาธรรมมาการัมมนาธรรมมาคาหิทุกาธรรมมาคาทิปาทิโนธรรมอุปันนาธรรมอุปันนาธรรมอุปาทิโนธรรมติตาธรรมอนาคตาธรรมปัญจุปันนาธรรมติตารมนาธรรมอนาคตาธรรมนาธรรมปัญจุปันนารมนาธรรมจัตตาธรรมภาหิทาธรรมจัตตาภาหิทาธรรมจัตตารมนาธรรมภาหิทารมนาธรรมจัตตาภาหิทารมนาธรรมสัตติทัสสนะสัพพติกาธรรมอานิทัสสนะสัพพติกาธรรมอานิทัสสนะปฏิกาธรรมปัจจโยปารมานะปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานันตระปัจจโยสัจจตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสัยปัจจโยอุป
นิสัยยาปัจจโยปุริจตปัจจโยปัจจจตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมาปัจจโยวิปากปัจจโยอาราปัจจโยอินทรียปัจจโยชาปัจจโยมาปัจจโยสัมปยุตตาวิปยุตตาปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตาปัจจโยอวิกตาปัจจโยสาธุสาธุสาธุ กับท่านที่พระสงฆ์ได้สวดพระทานนะครับจบลงแล้ว ในลำดับจากนี้ไหว้สารัตนาท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์ครับประธานสงฆ์วัดโลกบุรีได้อธิษฐานจิตทอดพระไตรบังสุกุลนะครับด้านหน้าพระรูปในพระองค์นะครับท่านจงรักภักดีเป็นที่ยิ่งมาสถิตอยู่ที่วัดโลกบุรีนะครับเป็นวัดศักดิ์ศรีวัดศักดิ์สิทธิ์เพราะกษัตริย์ได้ทรงสร้างไว้นะครับกล่าวในนามของคณะสงฆ์คณะศิษย์ทั้งมวลขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกประธานสงฆ์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนได้เมตตาพิจารณาพระไตรบังสุกุลเพื่อเป็นบุญพิเศษน้อมเกล้าอุทิศถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับทุกท่านประนมมือน้อมจิตอธิษฐานวันนี้เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เราได้น้อมจิตอธิษฐานใจกราบไหว้พระรัตนตรัยหน้าเราท่านทั้งหลายก็คือพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถนะครับพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถพิธีในวันนี้เป็นพิธีสะเดาะนพเคราะห์ประเทศไทยและสะเดาะนพเคราะห์โลกก็เพื่อให้ประเทศไทยและโลกเนี่ยได้เกิดสันติภาพโลกได้บังเกิดสันติภาพขึ้นตลอดกาลนานนะครับนี่เป็นวิสัยทัศน์วิสัยธรรมของท่านพระครูครับลำดับต่อไปไหว้สารัตนาท่านพระครูไพศาลสมณคุณนะครับผู้ตรวจการคณะสงฆ์ภาค 4-5 ธรรมยุทธนะครับท่านพระครูประหลัดธีนวัฒน์ญาณสิทธิวาทีนี่นักเทศน์ไม้ทองของคณะสงฆ์ล้านนานะครับเทศ4 ภาคไม่ธรรมดาครับเจ้าอาวาสวัดยางกวงได้ทอดพระไตรบังสุกุลเบื้องหน้าพระเดชพระคุณพระสงฆ์พระเถระเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นนะครับขอเรียนเชิญคุณทวันดาพรนะครับคุณทวันดาพรจงสุขธัญรัตน์ครับทอดพระไตรบังสุกุลไตรต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณแม่สุพินละมุดครับเรียนเชิญแม่ปราณีนพพรการเรียนเชิญคุณโชติกาทายันเรียนเชิญแม่ชีชุติมาแก้วสะอาดเรียนเชิญคุณแม่สีทองสู่ธรรมสุทรัพย์ครับคุณแม่สีทองสู่ทรัพย์เรียนเชิญคุณณทิกาอินตยศนะครับคุณณทิดาครับอินตยศเรียนเชิญคุณปลายฟ้ายะรีโดยที่สุดเรียนเชิญคุณแม่เกียงคำเตจยานะครับมงคลนามใดหรือมงคลนามสกุลใดพลาดผิดกับผมขอเมตตาจิตอภัยทานทำให้ด้วยนะครับวันนี้เป็นพิธีใหญ่ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เจริญอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบในวันพรุ่งนี้คือ60 ปี40 พรรษามงคลพรุ่งนี้จะเป็นพิธีสืบชะตาประเทศไทยและสืบชะตาโลกเบื้องหน้าพระพุทธสันติพระบรมโลกนาถพระพุทธรูปประธานณวิหารหลวงแห่งนี้ครับครับจากนี้ทรงทั้งนั้นในพิธี
พิจารณาพระไตรปิฎกสุกุลณบัดนี้ครับ ดิกาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิโรธติเตสังโฆปัสสโมสุโข ครับเพื่อเป็นบุญญกริยากล่าวขอเมตตาครับจะได้น้อมเกล้าถวายพระราชกุศลขอพระเดชคณะสงฆ์ได้ถวายอนุโมทนาและอนุโมทนาเบื้องต้นก่อนนะครับท่านพระครูและเราท่านทั้งหลายน้ำน้อมอุทิศถวายพระราชกุศลณบัดนี้ครับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเกวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปเรตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาวิวัตตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิกายุโกวัสสัพพิยติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวสัพพิยติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวะวิวัฒนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนตัตตารธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังจะตากินาทินาสังฆามิสุปฏิติตาทิกราตังหิตายาสัทธาโตอุปกาปฏิโสยติธรรมโมจายานิดาสิโตเปตานะพุชาจาอุราราภรัญจะภิกขุนัมโนปะเทนะตุมเหหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุกำหนดการทักษิณานุปทานกิจได้ประกอบพิธีกรรมบำเพ็ญเป็นที่เรียบร้อยทุกประการนะครับจากนี้ไปจะเป็นพิธีสะเดาะพระนพเคราะห์นะครับการสะเดาะพระนพเคราะห์นั้นก็จะมีการเชิญเทวดานะครับตั้งแต่พระอาทิตย์เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงพระเกศนะครับโดยพระอาจารย์สะอาดทองขันต้นเป็นประธานนะครับสลับกันไป
ท่านทั้งหลายครับเราอัญเชิญเทวดาอธิษฐานบุญให้อธิษฐานประกอบพิธีการให้ตั้งความปรารถนา เราอธิษฐานว่าปู่ไทยเทวันโปรดบันดาลฤทธิ์ให้บังเกิดนิมิตโดนจิตในฝันให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคโดยพลันพวงเทพบนสวรรค์ร่วมกันอวยชัยท้าวเวสสุวรรณมหาเทวาเสด็จจากฟ้ามาช่วยแก้ไขเรื่องร้ายทั้งผองป้องปัดไสเสนียดจันไรห่างไกลจากตัวท้าวเวสสุวรรณเทวาธิราชช่วยปกป้องชาติศาสนาทั่วโปรดมาคุ้มคนหมองมัวคุ้มเกล้าคุ้มหัวสิ่งชั่วหมดพลันอย่างนี้เป็นต้นนะครับลำดับต่อไปนี้จะเป็นการอธิษฐานจิตจุดเทียนน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง9 บาทสาครนะครับทั้ง9 เล่มนะครับเล่มที่1ครับไว้สารนาท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ดร.ประธานสงฆ์วัดโลกโมลีจุดเทียนน้ำพุทธมนต์เป็นปฐมมงคลนะครับเล่มที่2ครับขออาราธนาท่านพระครูไพศาลสมณคุณนะครับเล่มที่3ขออาราธนาท่านพระครูธินวัฒน์ญาณสิทธิวารีเจ้าวาดวัดยางกวงนะครับศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งนะครับ3 รูปอธิษฐานจิตจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ทั้ง3 เล่มปฐมมงคลทุติยมงคลตติยมงคลซึ่งจะเกิดผลในพิธีสะเดาะพระนพประเคราะห์โดยอเนกประการนะครับเล่มต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณทวันดาพรครับสุขธัญรัตน์นะครับเรียนเชิญครับคุณทวันดาพรจงสุขธัญรัตน์นะครับเล่มที่4จตุถะมหามงคลเล่มที่5ครับปัญจมหามงคลเรียนเชิญคุณแม่บินละมุดครับคุณแม่สุพินละมุดนะฮะคุณแม่สุพินละมุดเล่มที่6ครับเรียนเชิญคุณมยีวิไลวงศ์ครับเรียนนำพระพุทธมนต์ลำดับที่7เรียนเชิญคุณสมยศเอมเจริญนะครับเจ้าของโรงแรมเบร่านาราเชียงใหม่นะถ้าจำไม่ผิดคุณสมยศเอมเจริญลำดับที่8ครับอัฏฐมหามงคลเรียนคุณสกุลลักษณ์อุตตมะครับและนวมะมหามงคลเล่มที่9เรียนเชิญคุณพยาวเทพนินครับทั้ง9 เล่มแสงเทียนคือแสงทองได้ส่องสว่างอยู่ท่ามกลางมหาพิธีเปรียบประดุจกับดวงจิตใสดวงใจของเราในบัดนี้ได้สว่างด้วยแสงธรรมบัดนี้พ่ออาจารย์สะอาดทองขันจะได้นำเราเข้าพิธีไปโดยลำดับณบัดนี้ครับวิปติปฏิปาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวิสายาปลิตังโปรทังคลังวิปติปฏิปาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพยาวินาศายาปลิตังโปรทังคลังวิปติปฏิปาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายาปฏิตังโปรทมังคลังเมตตาทันตามิกิตาภริตังพนันตุสักเขกามิจารุเปกิลิสิการตะจันตาลิเกมานิเตละเตจักเมตวนาคหันเคหะวัตุ
เมเกเตภุมมาจยันตุเทวาจลาดลาวิสเมยกะตาปนากาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนา กาโลอัญญพัทันตาธรรมสวนา กาโลอัญญพัทันตาธรรมสวนา กาโลอัญญพัทันตานะโมตัสสะภะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสาร ระนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังระนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนัง กัจฉามิ มิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ สัมพุทเทท ทวิสัญจทวัตสัญจสสเกปัญจสัตตสัมปัสสานินามามิสิลสาหังเตสังกัมมัญจสังกัญจาเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาตายาภิวินาสันตุเสสัตโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญญาตุวิสัสสัสเกทัสสะสัตตสาสานิ มามิ เมสิลสาหังเตสังธรรมัญจสังขัญจทะเรนะนามามิหังนามาการาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาตรายาภิวินาสันโตเสสัตโตสัมพุทเทนะโวตราสเตหัตจาริสัสสะสะเกวิสติสัตตสาสานินามามิสิลสาธัมมัญจสังฆัญจทะเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตัวสัพเพ อุปัฏฐ ทเวอเนกาตรายาภิวินาสันโตเสสัตโต นะโมอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมธัมมะธัมมัสสะสวากขาเสวะเทนิทานะโมมหาสังฆสัพเพวิสุทธสีลติโนนะโมมัตตยา รัตถส สันตนะทายาสสะดุกานะโมมาคาติตัสสะตัสสะวะดุทายาสะเบนะโมการะภะภะเวนะเวจันโตอุปัฏฐวะนะโมกาลา นุภา เว เว นะสุปฏิหนตุสัพพะนะโมกาสะเตเจนะวิธิมิโหมิเตชะวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระทันตาอัฏฐติสาสุเทวตาสหปริวารยาอาคาสันตุอาสนปฏิคันหันตุรักขันตุสัพพทายันตุกัมมาสมินจันตุเมเตวามหาเตจามเหสกามิติกานาทิสาสมุกตาปฏิคันหันตุปูจิตังปูชาสเนวติทันตุบุญชันตุโพชนังปริยังนานาพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทนังวลังโอมติตยเทวยาติตยปริวารยาเอลิกามังลกายาสันตุอิมังอสนังติตันตุกิปยันตุพุทธันตุหูลูสวายะเอเตนะปุเจนะเอเตนะสิทธิกาเมนะสัพพสิทธิ
ปวันตุเตวันติจาริยาปาทังสันตรโยวินาสันตุสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาจมาสเปเตวาอาคาจารุปุจิโตขานางเอวะมาสุเตโวมหายาโสอันทกโลติโนเนอัสสลังสิริสัมปันนังสกเนหิวิมุตเตนะโมพุทธายะนะโมธรรมายะนะโมสังฆายาการอนุบน้อมไว้พระทลายนาแก้วเจ้าทั้งสามประการโดยสัจจะว่าจุงจักมีแก่ข้าตั้งหลายแด่เตอสัพพญูพระพุทธเจ้าตนทะลงสลีคือกรรมนะเกี่ยอันงามอันโตนนั้นหักเสียยังป่าปาธรรมมันได้แก่วัตสารได้มักกยานทะลุทะละทุทำโดยตนโดยดีบัดนี้ครอบนามันเป็นกังบนอย่าประสนแป้จุงกับหายไปปะจุงสำลานโดยเตจะบุญกุลแห่งไหลรัตนาแก้วเจ้าทั้งสามประการปัจจุบันจุรามแต่ดีลีเดเตอโอกาสะทุกขาคาตั้งหลายเข้าตนมีพญาติจันอังการพุทธพัสสกสุกลาเสาลาหูเกตลักเป็นกาลาทิจตุลงลาหูพัดจำนีเรียกเขาเทกัวลาหูนำเนาลาหูเจือกเล็กลาหูมรณะและนวคาตั้งเก่าเจ้ากูตั้งตายเตียนย่อมเตียวเวียนวัดพัดไปมาในตัว12 ราศีปีเดือนวันยามใจปกตามขนาดโบสาแห่งตน จริงได้ชื่อว่าคานักกตะเลิกในกาลบันิทั้งหลายตนได้ตน1ก็ดี2 3ตนก็ดี4ตน5ตน6ตนก็ดี7ตน8ตน9ตนแม่นตั้งบนชุดตนก็ดีหากมาถูกมาตองมาคำมาข่มลักนาจตาเจ้าอาลามาแถมปฏิตนมีพระราชเจตินานาท่านพระครูไพบุญเจติยานุรักษ์หรือพระอาจารย์ดรดวงคำอภิวัตโนผู้โดยเจ้าวาดพารามหลวงวัดพระธาตุเจ้าโดยสุเทพปัตตสงฆ์วัดโลกปลีฐานอันตลาตตินีแม่นบ่เป็นผู้เป็นเครื่องเจ้าเครื่องกิยาผู้จาเจ้าจะตาพร้อมกับโดยสารนนตาเจ้าข้าทั้งหลายแม่นว่ามาโคมาแลมาถูกจันตนจันกลางและจันไปก็เห็นแม่นเป็นป่าป้าก็กลายเป็นโสมาจุดผลจุตัวแต่ดีบัดนี้ท่านทั้งหลายสมณสัทธาผู้นาสัทธาข้าเจ้าทั้งหลายผู้เป็นเจ้าเครื่องกิญญาเจ้าปูจาเจ้าอาลามาพิปติได้มาพร้อมเพียงกันตกแต่งแปลงยังเครื่องปฏิกรรมปูจาทั้งหลายทั้งมวลสมควรแก่ท่านทั้งหลายคือน้ำโภชนะอาหารแกงส้มแกงข้าวต้มขนมเลยมาปูลูกของหวานเป้าตาลโกยอ้อยจ้อยและตุงใจกวัดไปมาหยาดใหญ่เลือดเรื่องงามในสันธานโลกเอาในอาสนะอันนี้เอาแต่นั้นได้ตกแต่งอ้อมนำมายังเขาตอกดอกไม้ลำเตียนมาเจาะตามมีวรรณประการต่างๆและสัตว์ตลิชาอันควรเป็นราชยานคือกรูดเสือสิงมานาคหนูจ้างกายตามเสร็จทิสาเสร็จกันกูเจ้าตั้งหลายจุตัวแล้วก็ประมวลมาตั้งไว้ในสันธานที่นี้เพื่อจักมาถวายปริกรรมปูจาแก่ต้านตั้งไหนในวันนี้ยามนี้แต่ดีลีบัดนี้ขอรัตนาต้านตั้งหลายจุตนตัวมีพญาติเป็นเก้าจุงคืนทะลงยังราชนิพยานแห่งแล้วจุงมารับเอายังเครื่องปริกรรมปูจาตั้งหลายปุงนี้ตาติสารเป็นตินนั่งติวแห่งตนตามอาโกอันจะได้อ่านฝ่ายไม้เกณฑ์เนื้อลำรับสันนิเตอก่อนที่จะจุดเทียนบูชาวันอาทิตย์นะครับขอท่านทั้งหลายประนมมือตั้งจิตอธิษฐานขออัญเชิญพระนางเจรประภามหาเทวีประธานฤทธีให้มีสุขสันต์เจ้าเวรในกรรมอย่าซ้ำลงทันขอจงผ่อนผันนั้นยืนยาวขออัญเชิญพระเมืองเกศเกล้าโปรดปัดเป่าบัตรล่มฉัตรสีขาวขอให้ไทยนี้อย่ามีเรื่องราวพบโฉเฉาสาวไส้พันพัวผู้ใดปองร้ายขอให้พินาศขอให้แคล้วคลาดจากคนชั่วอำนาจดีงามจงตามติดตัวมงคลทั่วส่งผลทุกคนเทินไว้สารัตนาท่านพระครูไพบูลย์เจติยาอธิษฐานจิตจุดเทียนประจำวันอาทิตย์ปฐมมงคลนะครับสำหรับผู้ที่เกิด
วันอาทิตย์นะครับวันนี้สะเดาะเคราะห์คนเกิดวันอาทิตย์ประสิทธิ์ศรีเป็นเศรษฐีสมหวังสิ่งทั้งผองจากเจริญชีพเจริญไกลสมใจปองได้เงินทองมากล้นมงคลชัยสาธุสังเวยดูกาลาพระอาทิตย์ตนมีฤทธิ์เลืองลุ่งไตฟ้ามุงหันตนท่านอยู่ในเมืองอันชื่อว่าอังกาสิดานครท่านจงเสด็จลีลาขึ้นขี่ครูตัวองค์อาจงรับเอายังเครื่องปริกรรมปูชาสการเข้าน้ำโภชนาอาหารแกงส้มแกงวันในสันทานลมเงาสายะอันนี้ในปีเดือนวันยามในอาสนาอันนี้ตามอาโกมณิแดเตอโอมอติตยาเทวยาติตยาคณยาติตยาปริวาลายะเอคัสสันตุอิมังปริกรรมังภคยาสวามิสวายะอิมังสลันติตันตุกิปยันตุปุญตุหุลูสวายโอมาติดายติสาปะเกติเดสปริวาเลสติงเอหิอาคัสสะดุนานาคลาสโพจาริปุจันตุอาจายะอิมังสนังอิมังปริกรรมังติทันตุปุญจันตุหุลูสวายโยโตเตติดายะเทปนายะเตนะปริวาลยะรัตนวโนลนามัทโธอาภารณาโสโสมินิโกมหาโพเอหิอาคัสสะโพจนังปิพุญจันตุหุลูสวายโอจุงเจ้าเจ้าเจ้าจะตาเจ้าเผยขีญาปุจาเจ้าอาตามาธิปฏิตนมีราชนามที่ท่านพระครูบุญเจติยานุรักษ์พร้อมกับดูลูกนมศรัทธาอยู่ผู้อยู่คนอยู่เป็นเจ้าเครื่องขีญาปุจาเจ้าจะจงอยู่สุขะสวัสดีเป็นเมื่อต้านได้เถิงโสดาบันวันนั้นแด่เตอบัดนี้สัมมนาศรัทธาและมูลศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายอังกาตลาธนายังพระสังฆเจ้าทั้งหลายจงเมตตาสวดสะเดาะขอจงตนตัวแห่งผู้เป็นเจ้าเครื่องกิญาปุจาเจ้าจะตากำลังพระอาทิตย์อันเป็นอาปาคอบาลีแดดเตอเตยัญจักขุมาเอกราชาริสวรรณโนบันดาวิบัสโสตังนัมมาสะเมอาริสวรรณบันดาวิบัสสังทายาสะพุทธาวิงาริโมดิวาสังเยพระมานาเวทะโกตัพพะธัมเมเตเมนะโมมังบารายันโดนะมะโดพุทธานังนะโมโพธิญาณโมวิมุตตานะโมวิมุตติยาหิมัสโสภะเรตังกัตวะจารติเตสะสาธุต่อไปวันจันทร์นะครับไหว้สารัตนาหลวงพ่อพระครูไพศาลสมณคุณครับอธิษฐานเทียนบูชาวันจันทร์ครับสะเดาะนพเคราะห์วันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับสะเดาะเคราะห์คนเกิดวันจันทร์มั่นกุศลจะเป็นมงคลโดนเศรษฐีชีวีใสท่านจากพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคภัยประสบชัยในทุกเมื่อในทุกสิ่งมิ่งมงคลณบัดนี้ครับสาธุสังเวยดูกาลาพระจันตาเตวบุตรตนมีลาสมีหลังสีใสส่องเรื่องตัวฟ้าท่านอยู่ในเมืองปาลานาสีท่านจงเสด็จลีลาขึ้นขี่เสือตัวงามองค์อาจเสด็จไปในอากาศปาโลมท่านจงมารับเอายังเครื่องขี่ยาปูจาสกาเอาน้ำโภชนาอาหารแกงส้มแกงหวานในสารทานนี้ในสายลมเงาอันนี้ตามวันเดือนปีอาสนะอันนี้ตามมาโกมานี้แดดโอมจันทยาจันทกนายาจันทปริวารยาเอยะคัสสะดุอิมังปริกรรมังภคยาสวามิสวายะอิมังสนันติตันตุกิปยันตุพุญจันตุหูลูสวายโอมจันทปุปฏิสัพเกติเดสปริวาเลสติงอาคาสันโดนานาคลาสโพจนะปริบุญจันตุอัตอิมังสนังอิมังปริกรรมังติตันตุ
บุญจันตุหูลูหูลูปายโยโสเตโวจักนายจันทปริปารยาเสตวันโนเสตวันโตเสตปารณโสโตโสมิริโกมหานุภาโวเอหิอาคาสันตุโพจนังปิบุญจันตุหูลูสวายขอเจ้าเครื่องยาเจ้าจัตตาเจ้าอาลามาอิปติอันมีตันเจ้าพระครูไพบูลย์เจติยานุลักษณอาจารย์ดอกเตอร์ดวงธรรมวิทย์อภิปัสโนเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมกับโดยสัทธาเจ้าข้าทั้งหลายขอสัทธาเราเจ้าข้าทั้งสยามประเทศล้านประเทศนอกประเทศต่างประเทศทั่วโลกนี้อยู่สุขาสวัสดีเป็นดังเมื่อตาได้เถิงโสดาบันวันนั้นเดชเตอบัดนี้สมณสัทธาและมูสัทธาข้าเจ้าทั้งหลายขออังกาศอาญายังพระสังฆเจ้าทั้งหลายได้โปรดเมตตาสะเดาะขอออกจากตัวให้เจ้าสมณสัทธาและมูลสัทธาเจ้าข้าทั้งหลายตามกำลังพระจันทร์เป็นโสมาคลอบานนี้เดชเตอตุนเนเมตัง นาวะอังกาลัญจายจามานาโตสะกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสเปนังอังตังพุทธาเวนะเวยาสัมเมตยันโดเนเมตังอาวะมังกาลัญจายจามานาโตสะกุณาสัตโตปะปะกะโหตุสเปนังอังตังธัมมาเวนะเวนะสัมเมตยันโดเนเมตังอาวะมังกาลัญจายมานาโปสะกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุโสตังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ สาธุ ครับต่อไปจะเป็นวันอังคารนะครับไปรัตนาท่านพระครูวัดอธิษฐานจิตจุดบูชาวันอังคารครับท่านที่เกิดวันอังคารสะเดาะพระนพพระเคราะห์คนเกิดวันอังคารสำราญรื่นมีชนยืนคู่ฟ้ามหากุศลทำสิ่งใดสำเร็จพลันบันดลร่ำรวยล้นคนนับถือเรื่องลือไกล สาธุสังวตุกาลาพระอังการตนมีลักษมีอันแดงปะแปะเลือเรืองงามท่านอยู่ในเมืองอันชื่อว่าปาลานาสีท่านจงเสด็จลีลาขึ้นขี่ไก่สอนราชสีห์ตัวแดงเป็นดังแสงไฟด้วยน้ำกลางจงมาลับยังเครื่องกิยาปูจาสการน้ำโภชนาอาหารแกงส้มแกงหวานในสันธานที่นี้ในลมเอาสายาอันนี้ในปีเดือนปัญญามในอาสนะอันนี้จุงหือเจ้าเครื่องกิยาเจ้าจตาเจ้าอาลามาปฏิตนมีราชทินานาท่านพระครูไพบูลย์เจตยานุรักษ์ดอกเตอร์ดวงคำอภิวัฒโนนี้พร้อมกับด้วยเจ้าทั้งหลายล้านนาประเทศสยามประเทศตลอดถึงทั่วโลกนี้จงอยู่สุขาสวัสดีมีอายุมันยืนยาวพ้นจากขอน้ำตามไปตามโคมณีแดเตอโอมมังคลาเทวยาคลากนายาปริวารยาเอกัสดุอิมังปริกมังภกยาสวามิสัญญามังอาสนังทิตันตุขิปยาปุญจันตุหูลูสวามังคณาอาคณายาติเตสปริวาริสติเออาคตุนานาคลาสโพจนังปริปุญตุอัตยาอิมังอาสนังอิมังปริกมังติทันตุขิปยันตุหูลูสวาโยโสอังคลเทโวมิริโกมหานุภาโวเออาคาสตุขิปยันตุภวโนตัมภวโนพระนาโสปิโตอังคลเทปนายาอังคลปริวารยะเอหิอาคาสตุปริปุนังปริปุญจันตุหูลูสวายขอเจ้าเครื่องกิยาเจ้าจตาเจ้าอาลามาธิปติตั้งหลายตั้งพวงนี้จงบิสูสุขาสวัสดีมีโชคมีลาภสการโพ้งจากคนตั้งมวลเป็นเมื่อเจ้ากูได้เถิงโสดาบันในเมืองปาราณสีวันนั้นแต่เธอปฏิสมณสัทธาและมูสดาข้าเจ้าทั้งหลายขออังคาราธนายังพระสังฆเจ้าทั้งหลายจงเมตตาสวดสะเดาะขอออกจากตนตัวแห่งผู้เป็นเครื่องกิยาพุทธเจ้าจะตามกำลังพาง
นั้นเป็นป่าปะกรอบาดนี้แด่เตอ สนุภาวะโตคาเนวะทัสเสติภิกษานัมยังหิเจวานุยุตโตระติเทวามาทันติโตสุขปฏิโสจะปะปังกินาปัสสติเอวะมาทิกุณเปตังปริจันตังพนามเห สาธุ ต่อไปเป็นวันพุธกลางวันนะครับ ขอเรียนเชิญคุณทวันดาพรครับอธิษฐานจิตจุดเทียน มหามงคลบูชาเทวดาประจำวันพุธครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันสุขสันต์ยิ่งสรรพสิ่งจะสมหวังอย่างใหญ่ธิดาบริวารเบิกบานใจจะเกริกไกรร่มเย็นเป็นยอดคน สาธุเทวะเตดุกาลาพระพุทธเทวบุตรตนมีลาสมีใส่ซองข่าวปริสุทธิ์องค์อาจเจ้ากูอยู่ในเมืองอุตรนครตั้งจงเสด็จลิลาขึ้นขี่สุนตัวข่าวปริสุทธิ์จงมารับเอายังเครื่องยาปนาการเข้าน้ำโภชนาอาหารต้มแกงหวานตั้งหลายมวลพรุ่งนี้ในสันตินีในโลกเอาสายะในปีเดือนวันยามในอาสนาอันนี้ตามอากรนี้แด่เตอโอตเทวยาพุทธคณะพุทธปริวาลยาคัสดุอิมังบริกรรมังปะกายสวามิสวายิมังติตันตุกิปยันตุปุญจันตุหูรูสวายโยโสพุทธเทวมิติโกมานุโพตกินาทิสาปะเดเดสะปริวาลสัตถิงเอหิปริโพปริบุญจันตุหูรูสวายขอจุงมือเจ้าเครื่องกีเจ้าจะตาเจ้าอาลามาธิปติตนมีพระเจตินานาท่านพระครูคุณเจติยานุรักษ์หรือท่านอาจารย์ดวงคำด็อกเตอร์ดวงคำอภิบัติโนนี้โดยสหาเจ้าข้าทั้งหลายเมืองล้านนาสยามประเทศนอกเขตประเทศทั่วโลกนี้จงอยู่สุขาสวัสดีมีลาภสการอายุมันยืนยาวไปเป็นดังเมื่อท่านได้เถิงโสดาบันเมนอุตรนครวันนั้นแต่เธอปัดนี้สมาสธาและมุสดาข้าเจ้าทั้งหลายขออังการธนายังพระสังฆเจ้าทั้งหลายเมตตาสวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตัวเจ้ามหาสัมมาสธาและมุสดาข้าเจ้าทั้งหลายตามกำลังพระพุทธเป็นโสมากบานนี้แด่เธอภาษีวิสัทินังเทพามันตาตังวิยายันนาสิสิวิสังโฆรังเสสัญจเบปาริสยังอานาเขตัมหิสัพพะทาสัพพะทาสัพพะปานิสัพพะโสนิวาริปาริตันตัมพนามะเฮสาธุต่อไปเป็นวันเสาร์นะครับ เรียนเชิญคุณแม่สุพินละพุทธครับอธิษฐานจิตเทียนบูชาเทวดาประจำวันเสาร์นะครับสะเดาะเคราะห์คนเกิดวันเสาร์เฝ้าสุขสันต์ร่ำรวยพลันเจริญไกลไม่เสื่อมสูญเป็นที่พึ่งของบุตรธิดาพ้นอาดูลได้เพิ่มพูนเกียรติยศปรากฏไกลสาธุสังเวยดูกาลาโสลาเทวบุตรมียศอันยิ่งมีราศมีเขียวเปลวเป่งใจเครื่องขนองตาอยู่ในเมืองสังกษนครท่านจงเสด็จลีลาขึ้นขีนากลาจาตัวมีใจกาขนองจงมารับเอาของบริโภคต่างหลายพรุ่งนี้ร่มเงาสายาอันนี้ในปีวันยามในอาสนาอันนี้ตามอาโกมนี้แต่เตอโอมโสรเทวราโสรคณยาโสรปริวารยาเอกัสดุยบริกรรมังปะกยาสวามิมังสนังติตันตุกิปันตุปุญจันตุหูรูสวายองโหโสรติราลาติสิทธิสาปะเกติเนเสปริวาเลหิส
สัตถิงเอหิอาคาสดุนานาคลาสโพชนะบริบูรณ์จัตุอาจายอิมังสนังอิมังบริทันตุคิปยันตุพุจันตุหุลูสวายโยโสโสลเตโบมิติโกมหานุภาโบนิลาวันโนนิลาวันโทนิลาลานาโสลากเตกนายาโสลาเตวกนายาโสลาปริวาลยาเอหิอาคาสันตุบริโภชนังบริบูรณ์จัตุหุลูหมายขอจงเจ้าเครื่องกิยาเจ้าจตาเจ้าอามาธิปติตนมีพระราชินีนามว่าท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์หรืออาจารย์ดอกเตอรดวงคำสุภาภิวัตโนนี้พร้อมกับโดยศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายแห่งเมืองล้านนาเมืองสยามประเทศนอกเขตบ้านเมืองเฮาทั่วโลกจงด้วยผู้ที่จำเริญไปเป็นดังเมื่อต้านได้เถิงโสดาบันเมืองจันทรนครวันนับเตอปันนี้ศรัทธาข้าทั้งหลายขออังคาดอาราธนายังพระสังฆเจ้าทั้งหลายจงเมตตาสวดเพราะออกจากตนตัวเจ้าสักนาศรัทธาและมูลศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายตามกำลังพระเสาอันเป็นป่าปักปานิแดดโอหังภะเคนิอาริยาชาติยาชาโตนาบิชานามิสัญญิจาปานังชีวิตาบโรเปตาเตนะสัจเจนะสุติเตโอตุสุติปัสสะสาธุต่อไปพระพัฒนะครับต่อไปเป็นเทวดาประจำวันพฤหัสบดีนะครับรับบัญชาจากหลวงพ่อพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ว่าเปิดโอกาสให้กับญาติโยมที่เกิดวันพฤหัสบดีมาอธิษฐานจิตเทียนบูชาเทวดารับรักษาคนเกิดวันพฤหัสบดีให้ตรงตามคนเกิดว่างั้นเถอะแต่ท่านอย่าไปน้อยใจนะครับท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเมื่อสักครู่นี้ถ้าไม่ได้มาจุดท่านส่งจิตอนุโมทนาได้ชื่อว่าท่านทั้งหลายก็จุดไปพร้อมกันกับท่านที่ผมเรียนเชิญจุดไปแล้วช่วงนี้ครับเรียนเชิญครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับจะ2 คน3 คนถือเทียนชนวนจุดด้วยกันเลยครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจากทวีสุขจะนั่งลุกยืนเดินเพลินไหลต่อไปนี้มีชื่อเสียงกระเดือนไกลพ้นโรคภัยมีชนะมารบัดนี้ครับตุเตวันเตดุกาลาพระพันสะเตวะบุตรตนมีพญาลุงเรืองเจ้ากูอยู่ในเมืองปัญจนครต้านจงเสด็จลีลาขึ้นขี่มูสิกาตัวมีวันนาผิวพิษแผกจุงมาลับเอายังเครื่องปูจาสังการข้าวนาโภชนาอาหารแกงต้มแกงหวานในสันธานที่นี้ลมเงาสายาอันนี้ในปีเดือนวันในอาสนะอันนี้อามาโกมณีเตอโอมปัสสะปฏิเรวยาปัสสะปฏิกานายาปัสสะปริวาลยาเอหิยะตุอิมังปริกามังภะสวามิสวายอิมัสนันติตันตุคิปยันตุปุณตุหูลูสวายโอมปัสสะปชิมาติสาปะเกติเดสิวาลิสติเอยะกัสสะตุนานาคลาสะโพชนังปริปุญจันตุอัตยิมังสนังปริกามังติตันตุคิปยันตุปุญจันตุหูลูสวาหาโนโสภัสสะเตมิติโกมานุภาโวเสตวันโนเสตันโทเสนาพลานาสุปิโตภัสสะเตปะคะนายะภัสสะปริวาลยะเอหิอากาสุปริโวชนังปริปุญจันตุหูลูสวายขอเจ้ากิยาเจ้าจตาเจ้าอาลามาธิปติทอมกับโดยศรัทธาจุผู้จุคนทั้งล้านนาประเทศสยามประเทศนอกเขตเมืองไทยทั่วโลกนี้จงอยู่ดีมีสุขพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมันขวัญยืนเป็นดังเมื่อต้านได้เถิงทลายสังคมในเมืองปัญจนครวันนั้นเติบปันนิสมนาศรัทธาและมูลศรัทธาข้าเจ้าตั้งขออังคาราธนายังพระสังฆเจ้าทั้งหลายจงเมตตาสวดสะเดาะเจ้าตนตัวด้านเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายตากำลังพระพัฒน์อันเป็นโอมากอบานิแดดเตอเรนตัมโพธิสัมภะนิปัตตังโมรโยยังเยนะสังภิตาระกังมหาสันต
วะเนจาราจิราสังพยามันตาปินิวาสังขิงสุขังนิตุงพรหมมันตันเตีย เครื่องกิยาปูซาสการข้าวน้ำโภชนาอาหารแกงส้มแกงหวานในสันฐานที่นี้ในลมเงาสายาอันนี้ในปีเดือนวันยามในอาสนาอันนี้ตามอากมอันนี้แดดเตอโอมลาหัวสุลินตาเทวยาลาหูยาลาหูปริวาลยะเอหิกาสตุอิมาริกามังภกยังสวิสวายอิมังสนันติหูลูสวายโอมลาหูสัพพะเกติเนสปิวาเลสติงเอหิกัสดุนานาโพสนังปุจดุวัตยอิมังปริกมังติตันตุกิปยันตุหูลูสวายโยโสลังหูเตโวมิริโกมานุภาโวนิวันโนลิมาโทนิลาภาลนาโสภิโตลังหูเตวกัญญาลหูปริวาลยเอหิอาคาสันตุริโภจานังปริจันตุหูลูสวายขอเจ้าเครื่องกิยาเจ้าจาตาเจ้าอาลามาธิปติตนมีราชทินนาวัตันพระครูไพบุญเจติยานุรักษ์หรืออาจารย์ดอกเตอร์คำอภิบาทโนท่านผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระธาตุเจ้าโดยเทพราชวรวิหารจะเล็บจะพากาประธานสงฆ์ของวัดโลกโมลีจุงอยู่สุขสดีพร้อมโดยพี่น้องศรัทธาตัวโลกามีโชคมีลาภเป็นดังได้เถิงโสบันในเมืองตามปกุศินากรวันนั้นแต่เธอปณิสะนาศรัทธาและมูลศรัทธาเจ้าทั้งหลายขอมาอังกาศอาราธนายังมาส่งกับเจ้าทั้งหลายได้เมตตาสวดสะเดาะออกจากตนตัวแห่งเจ้ามหาสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายตามกำลังพลาหูเป็นป่าปะเคราะห์ปัดนี้แดดเตอสันตรมาโนวาราโหโสยังพาโมยสิสังวิการุโภคัมกินโนภิโตวาเตตาสิติสัทธาเมภเรมุตตาชีวันโตนะสุขังราเปพุทธคาภิกิโตเมโนเจมุจจยโสยันติสาธุต่อไปบูชาเทวดาประจำวันศุกร์นะครับท่านใดเกิดวันศุกร์ขอเชิญครับจุดเทียนบูชาวันศุกร์โอมีครับสาธุอนุโมทนาท่านที่เกิดวันศุกร์ไม่ทุกข์ยากพ้นลำบากร่ำรวยสุขทั้งลูกหลานหวังสิ่งใดสมหมายปองตามต้องการชีพยืนนานเป็นหลักชัยให้ตระกูลสาธุสัพเพดูกาลาสุเทวบุญตนทะลุอิทธิยิ่งฟ้าโจมจือนาใจดีท่านอยู่ในเมืองกันตละนครวันนั้นจงเสด็จลีลาขึ้นขี่ทลายเป่าคือว่าแปรมีวันนาอันข่าวพราวเพิดแผ่วจงมารับเอายังเครื่องกิยาปูจาสการตั้งหลายพรุ่งนี้ในปีเดือนวันยามในอาสนะอันนี้ตามอาโกมานิแดดเตอโอมสุขเทวาสุขกนายสุขปรยาลายาเอกัสตุปกยาสวามิสวายมังสนันติตันตุคิปยันตุพุนจันตุหูลูสวายโอมสุขอุตตรดิสัพพเกติเดสเบวาเลสติงเอกัสตุนานากระปชนังปริปนจันอาตายาอิมังอสนังอิมังปริกมังติทันตุกิปยันตุพุนจตุหูลูสวายโยโสเสกเตโกมหานุภาโวเสตวันโนเสตวันโตสาพลนาโสวิโดสุเทวกนายสุขปริวาลยาเอหิอาคาสันตุปริโภจนังปริปุญจันตุหูลูสวายขอจุงหูเจ้ากังกิยาเจ้าจตาเจ้าอาลามาธิปติตนมีพระราชทินนามว่าท่านพระครูไพบุญเจติยานุรักษ์หรืออาจารย์ดอกเตอร์ดวงคำอภิวัฒโนนี้พร้อมกับโดยศรัทธาเจ้าข้าตั้งหลายตัวละนาประเทศสนามประทัดยามประเทศตลอดถึงเมืองนอกเมืองนาตัวโลกนี้จงได้มีสติขาอายุมันยืนยาวมีโชคมีลาภ
มีลาภสการเป็นดังเมื่อเจ้ากูได้เถิงโสดามันเมืองกันตละนครวันนั้นแต่เตอปณิสัมนาสัทธาและมูลสัทธาข้าเจ้าทั้งหลายขออากาศอาราธนายังพระสังฆเจ้าได้โปรดเมตตาสวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตัวแห่งเจ้าปัญญาสัมมาสัทธาและมูลสัทธาข้าเจ้าทั้งหลายตามกำลังพระสุอันเป็นโสมาขอบานนี้แด่เธอ สานสารังเปอันตาลิเกปิปานิโนปะติธรรมติฆาชันติภูมิยังวิยาสัพพทาสัมภูปัตตวะจารมหายะโจราติสัมภวะนานานาพุทธานังปริตันตัมปนามะเห สาธุมีท่านใดจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ไหมครับ มาจุดเกตไหมครับจำวันเกิดไม่ได้ไม่รู้เกิดวันไหน คุณพ่อคุณแม่จดเอาไว้คือพอน้ำท่วมมันลบไปเลยจำไม่ได้คงไม่มีนะก็ไว้สารัตนาหลวงพ่อพระครูไพบูลย์นะครับสุดยอดเลยท่านพระครูนั่นแหละมอบให้ใครตามบัญชาท่านพระครูทุรัตนามหาอุบาสกท่านพี่ครับได้จุดเทียนบูชาพระเกศครับคนบูชาพระเกศเนี่ยวิเศษสีชนะภัยรีพ้นทุกข์สุขสดใสจักเป็นที่รักของเทวดามหาชัยทำสิ่งใดจากฟูเฟื่องรุ่งเรืองเทินสาธุสังเวยลุลาพระเกตุเทวบุตรตนมีราชมีเขียวเดือนยนยิ่งใดชื่อว่าเกตุเทวบุตรเจ้ากูอันอยู่ในเมืองอันกาสินานากรบ้านจงเสด็จลีลาขึ้นขี่จ้างไก่ลาดตัวข่าวเป่าองค์อาจเลื่อมว่าวัดดีงามจุงมาลับเครื่องกิยาปูจาสังการข้าวน้ำโภชนะอาหารแกงส้มแกงมันตั้งหลายพรุ่งนี้ทานที่นี่ในเงาสายาปีเดือนวันยามอาสนาอันนี้ตามอาโกมนี้แดดเตอโอมเกตุเทวายะเกตุคณายะเกตุปะเลวาลายะกัสสันตุอิมังบริกรรมังปะกยังสวามิสวายมเกตุอากายะสิสัพพิวาเลสติงกัสสันตุนานาโภชนะบริจนุอัตยะอิมังสนังอิมังบริกรรมังติกัมปันตุหูลูสวายโยเกตุคณายะเกตุวาลาเลปะลิวาลายะอันตุบริโภชนังบริจันตุหูลูสวายขอเจ้าเสือเจ้าพาเจ้าจาตาเจ้าอาลามาติปติตนมีพระราชินีนามว่าท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์หรือท่านอาจารย์ดร.ดวงคำอภิวัฒโนนี้พร้อมกับโดยสัจจุปูจุคนจุน้อยใหญ่จะยิงทั้งล้านนาประเทศสยามประเทศตลอดถึงต่างประเทศทั่วโลกนี้จงมีอายุสุขาสวัสดีมีอายุมันยืนยาวให้สยังเปียติโลกาอุปัตวากังโอนตลายตั้งหลายตั้งปวงเป็นดังเมื่อเจ้ากูได้เถิงโสดาบันในเมืองอังกาสนกรวันนั้นได้เตอปณิสัมนาสัทธาและมูลสัทธาข้าเจ้าทั้งหลายขออังกาศอาราธนายังพระสังฆเจ้าทั้งหลายจงเมตตาสวดสะเดาะเคราะห์ออกตัวแห่งเจ้าเครื่องกิยาปุญาเจ้าจะตามทางประเกตบันนี้เตอจะยันโตโพธิยาโมเรสังกายานังอันดิวัตโนเอวังควางพิจัยโยเอจัยยสุจัยมังกะเรอปาราจิตาปังเกสิเสปัตตาวิโภคเตอภิเสกสัมปพุทธานังอาคัมปะโตโมทันเตสุนาคังโสมังคังสุปปะปะโสติตังสุขันโสมโตจัสโสเยธัมรัมมจาริโสปะทะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทะกิ
นังปะทักขินังมโนกัมมังปะเนติเตปะทักขินาปะทักขินานิกวานะระพันตเตปะทักขิเน สาธุบัดนี้กาหาทั้งหลายจูนตนจูนตัวมีพยาอาทิตเป็นเก้าก็ได้มารับเอาอย่างเครื่องกิยาปุญญาปนาการตั้งหลายผู้นี้แล้วจงอันตั้งหลายห้ามหักดับเสียอย่างเปียที่พยาอุปตวานานาต่างๆอันบังเกิดแล้วคือนิลานการเจ้านี้กายอันใดที่ยังบ่มาบังเกิดก็ขอเจ้าตั้งหลายห้ามหับดับเสียอย่ามาบังเกิดไปตั้งแต่คณะกาละวันนี้ยามนี้ไปนาขอจุงนำมายังโจกใจลาภาสการมากนักแก่เจ้าเครื่องกิยาปุจาเจ้าจตาศรัทธาหลายตัวโลกแม่นอายุปีวันเดือนยามแห่งเจ้าขอเจ้าเครื่องกิยาปุจาเจ้าจตาจากเสียงก็ขออย่าเสียงเขตเคาะตัวใดจักมาบังเกิดเป็นปะก็จุงกายเป็นโสมาแม่นเป็นโสมาแล้วนำมายังอิทาโจกใจลาภยาสากิติอิสริยาปริวาลเตจะอนุภาวามากนักแล้วอยู่สถิตเสถียรตีขายุจีเลเตติอุปสัมปกะวลาจินาสารเป็นที่ปิญมนาปะสังสาแก่คนและเทวดาไทลาบร้อยชาวภวสาแต่ลีเดเตอสุนักตังสุมังกลังสุปปะตังสุติตังสุกโนสุโมโตจะสุจิตังพระมจาริสุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีทิศเหียมีเศษเห็นนั้นผู้ข้าได้มายังเครื่องปริกรรมปูจาสักการแก่ข้าตั้งหลายมีพญาติเป็นตลาดถึงเกตและเป็นที่สุดแล้วบัดนี้ข้าทั้งหลายก็มารับเอาอย่างเครื่องปริกรรมปูจาหลายตั้งมวลแล้วก็มีโจมชื่นยินดีจุตนจุตัวแล้วก็ขอเราหมดโพสเสียยังโตสะภัยอุปตวะเปียที่โลกตั้งมวลตั้งวันนี้ไปนาขอจงนำมาครูเจ้าผู้เป็นเจ้าเครื่องกิญาผู้เจ้าจตาผู้เป็นเจ้าเครื่องกิญาตายตลอดจงสัตตาอยู่ผู้อยู่คนนี้จงอยู่สุขสวัสดีพ้นจากขอนามโลกภัยก็มีโจกมีลาภแพ้ชนะข้าศึกสัตลูตั้งมวลแต่ดีสปีดิโยวิปัสจันตุสัพพโลวินาสตุมาเตภวตวันตรโยสุขีติกัญโยโกภมะอภิวาตนาสิริสนิจังอุตาปจายโนจตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังจายาตุภาวังจายามังกาลังจายาสุทิภวันตุโวจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุดังสามจบพร้อมกันสาธุสาธุสาธุ ไหว้สารัตนาหลวงพ่อพระครูพระยาคมวัดดับภัยนะครับได้อธิษฐานจิตปัดเคราะห์ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยมารทั้งหลายให้หมดไปสิ้นไปถวายท่านพระครูไพบูลย์วิทยานุรักษ์ณบัดนี้นะครับท่านเกิดวันอาทิตย์ครับพระครูไพบูลย์เกิดวันอาทิตย์นี่พลตรีนเรศจำได้นะแต่ไม่ค่อยเชิญพลตรีนเรศหรอกแซวครับสาธุครับญาติโยมประนมมือนะครับนี่แหละครับพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านพิทักษ์บุญมหากุศลท่านรักษาวัดโลลีศรีมงคลสาธุชนศรัทธามหาบุญท่านพระครูไพบูลย์ภูลข้อคิดทุ่มชีวิตโอบเอื้อกิจเกื้อหนุนท่านคือพระนักสงเคราะห์เพราะคำจุนบ้านอบอุ่นวัดแย้มยิ้มอิ่มบุญคงพระเจ้าแต่คารสัพพตุขาสัพพพยาสัพพโรคาวินาศาภาทางวินาสันตุธรรมุกระปีเดือนวันยามนี้เป็นต้นพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ราชธิบดีผู้รักษายังโลกบุรีนี้ทุกมัดภัยข้อผีขอนขยามข้อเดือนข้อบารมีอยู่มีใจไปมีโชคมีลาภผ่าข้าศึกชนะตัว
ตัวกัมจุบุรีในวัดหลวงบุรีนี่จุเนื่องจุประการนั่นจึงจะมีใจยะเสถียนังใจครังใจยะโสถีพระวันตุเต สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิหลวงพ่อพระครูโอภาสเมตตากล่าวถึงราชทินนามพระครูไพบูลย์ดุษนี่แปลว่าราชทินนามจะต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนราชทินนามนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแน่ๆรอแล้วใกล้ๆแล้วล่ะนะครับ ก็เรียนว่าท่านพระครูกตัญญูศักดิ์ศรีกตเวทีเรื่องบุญทานการทั้งของท่านขยันเผยแผ่ธรรมคำประคองตามคันลองมุ่งมั่นให้ปัญญาทั้งเฟซบุ๊กไลฟ์สดประกาศผลสาธุชนสนใจไปรักษาต่างติดตามกันหลายคนสนทนาเลิศล้ำค่าทำพิญโยโลกลีวันพรุ่งนี้ครับวันเมษามาบรรจบเราทั้งหลายนอบนบพระไตรรัตน์จำรัดศรีขออัญเชิญพระนางเจรประภามหาเทวี ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นพบุรีบันดาลให้ท่านพระครูไพบูลย์ธรรมเกษมสำราญรื่นมีชนยืนคู่ฟ้ามหาศาลสมณคุณเกิดไกลไปตราบนานธรรมทานสถิตอยู่คู่โลกโมดีณกาลบัดนี้เทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สะอาดครับต่อไปกล่าวคำถวายนะครับฮะกล่าวคำถวายพรุ่งนี้ค่อยเวลาครับพ่อครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเตยังพันเตกัปปิยพันดานิกัปปิยพันดานิสัพปริวารานิสัพปริวารานิสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยพันดานิกัปปิยพันดานิสัพปริวารานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะอัมหาการเจวะมาปิตุอาทีนันจาทีนันจาปิยาชนานังชนานังคลตังทีฆตังอิตายะอิตายะสุขายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายขอน้อมถวายปิยพันธ์กัปปิยพันธ์พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์พระสงฆ์จงรับขอพระสงฆ์จงรับกัปปิยพันธ์ซึ่งเครื่องกัปปิยพันธ์บริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อน้อมถวายแด่บรรพชนพระคุณต่อวัดโลกมูลีผู้มีพระคุณต่อวัดโลกโมลีที่ล่วงลับเพื่อเป็นประโยชน์และเพื่อเป็นประโยชน์และความสุขข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิดสิ้นกาลนานเถิดไหว้สาท่านพระครูครับเมตตาถวายประธานสงฆ์และพระเดชคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดสวนดอกพระอารามหลวงนะครับประเด็นธรรม9ประโยคพระอาจารย์คร่าวกับผมนะครับกับผมไปเรียนบศ9กับพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระราชมุนีได้รับคำชมว่าโอ้ท่านนายพลที่มา40กว่าปีเวลาแต่งไทยผ่านก็แสดงให้เห็นว่ายังมีลายอยู่นะแต่นอกนั้นไม่ครับอภิธรรมก็ดีประเด็นธรรม8ประโยคซึ่งวิชากราบโอ้โหยากมากถวายหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอด้วยนะครับหลวงพ่อภาวนาธรรมาภิรัตน์นะครับเจ้าหน้าอำเภอเมืองเชียงลำเปิงนะครับหลวงพ่อท่านพระครูครับน้อมถวายจากนั้นศรัทธาญาติโยมครับช่วยกันนะครับประเคนครับคุณทวันดาเรียนเชิญครับที่จุดเทียนทั้งหมดทั้งมวลเลยครับคุณแม่สุพินคุณแม่ปานีคุณโชติกาแม่ชีติมาคุณแม่สีทองคุณ
นะครับ คุณปลายฟ้าคุณแม่เขียงคำครับเรียนเชิญครับช่วยกันครับ คุณมายีคุณสมยศคุณสกุลลักษณ์คุณพยาวคุณปรารถนาเป็นอาทิครับรอบร่วมด้วยช่วยกันในบารมีธรรมครับผมครับเรียนเชิญเรียนเชิญเจ้าศรัทธามูลศรัทธาลูกศิษย์วัดโลกโมลีร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้เรามาพร้อมน้อมจิตน้อมใจถวายสักการะบูชาพระเมตตาบารมีของพระเถระผู้ใหญ่พรุ่งนี้งานเทกระจาด10 เมษายนวันคล้ายวันเกิดพระครูไพบูลย์นะครับงานเทกระจาดเป็นงานกตัญญูวันนี้เป็นงานกตัญญูพระครูท่านบอกว่าอาตมากตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับโดยเฉพาะพระองค์ผู้ทรงสร้างผู้ทรงสถาปนาวัดโมลีนะครับแล้วก็พระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมนาบดีองค์ผู้ให้โอกาสกับท่านพระครูมาสถิตอยู่ที่นี่กตัญญูพระคุณเป็นบุญใหญ่บุญอื่นใดมีอยู่ภูผาไม่อาจเทียบความกตัญญูที่รู้มาบุญชาพระคุณอบอุ่นใจท่านพระครูไพบูลย์ทำบุญคุณค่ากตัญญูตาปรากฏบุญสดใสท่านอุทิศถวายมหากุศลผลนำพายค่ายิ่งใหญ่เกินการตำนานบุญกับในช่วงนี้ก่อนที่พระสงฆ์ทั้งนั้นในพิธีจะได้ถวายอนุโมทนาและอนุโมทนากับเราศรัทธาสาธุชนทั้งหลายกล่าวขอกราบรัตนาเมตตาร่วมบารมีในอาจารย์เจ้ากล่าวสัมโมทินิกถาเพื่อเป็นมหามงคลณบัดนี้ครับ ขอถวายความเคารพความนับถือพระเถรานุเถระอันมีพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ณอำเภอเมืองและพระเถระทุกท่านในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ก่อนที่จะฟังสวดมนต์ตันแล้วก็จะมีถวายสืบชะตานี่สืบชะตาประเทศไทยด้วยแล้วก็สืบชะตาโลกด้วยพระครูไพบูลย์ก่อนที่จะได้ทำอย่างอื่นถวายเป็นทักษิณานุปทานก็คือระลึกถึงบุพการีชนที่มีพระคุณต่อวัดโลกโมลีแล้วก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์พระสวดพระเคราะห์ญาติโยมทั้งหลายวันนี้เรามาสะเดาะเคราะห์ญาติโยมเขาเห็นว่าสะเดาะคืออะไรเคราะห์คืออะไรแล้วก็ลบพระเก้าดาวทั้ง9นั่นหมายถึงอะไรอย่างน้อยก็เวลาเราทำอะไรมีความรู้และเข้าใจสิ่งที่เราทำบ้างและเราจะได้ทำถูกต้องคำว่าสะเดาะแปลว่าคลี่คลายว่าถอนออกนะคำว่าสะเดาะเนี่ยเช่นสะเดาะตะปูที่อยู่ในท้องเอาตะปูที่เขาเสกสะเดาะตะปูที่อยู่ฝาคำว่าถอนออกก็คือถอนคำว่าสะเดาะเคราะห์นี่ไม่ได้หมายถึงสิ่งไม่ดีนะเคราะห์เนี่ยมันเป็นคำกลางๆที่เราที่พระสวดเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่อุเทตยกุมาจนถึงชยันโตดาวจริงๆมีอยู่7นะญาติโยมดาวเนี่ยมีอยู่7แต่ว่าราหูกับเกตเนี่ยเขาเรียกว่าเขาไม่นับดาวนะเขาไม่นับเป็นดวงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นเงาเฉยๆเพราะนั้นจึงมี7พระเถระโบราณเนี่ยจึงแต่งเป็นมงคลจักรวาลน้อยทั้งก็ลองไปนับก็แล้วกันนะเวลาสวดในพิธีเนี่ยเขาจะสวดมงคลจักรวาลใหญ่ก่อนมงคลจักรวาลใหญ่ก็คือตั้งแต่สิริติมติเตโชเป็นต้นจนจบแต่ว่ามงคลจักรวาลน้อยเนี่ยจะมีอยู่7 คำลองไปนับดูเถระครูบาอาจารย์ก็ลองนับโดยมากไม่เคยมีใครนับนะคำว่านุภาเวนะเนี่ยอานุภาเวนะมงคลจักรวาลน้อยมีอยู่7 คำมีอยู่7อานุภาเวนะก็คือหมายถึงว่า
ดาวทั้ง7นี่แหละอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์7เพราะนั้นพระเถระโบราณจึงแต่งมงคลจักรวาลน้อยมีคำว่าอานุภาเวนะอยู่7คำพอดีเราไปนับดูนะแล้วก็อันนี้ก็ดาวทั้ง7เนี่ยที่เท่าสวดดาวเนี่ยมีทั้งสุภเคราะห์ปาปเคราะห์สุภเคราะห์ก็คือเคราะห์คำว่าเคราะห์คือสิ่งที่ภาษามาจากภาษาบาลีขหะแปลว่ายึดจับดาวที่มันยึดมันจับดวงชะตานั่นแหละขหะเขาเรียกว่าพอมาเขียนเป็นภาษาไทยก็ว่าเคราะห์ดาวที่ยึดก็คือมีตั้งแต่ถึงดาวเกตแต่ว่าเราก็นับเป็น7นั่นแหละนะก็พระเถระแต่งเป็นสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะมีอยู่7คำนะให้ดาวทั้ง7เนี่ยที่ยึดให้เป็นจากปาปเคราะห์ให้เป็นเคราะห์แล้วก็ดาวทั้ง7เนี่ยเคลื่อนไปอยู่ในนักสัตว์ทั้ง27แต่เรามองด้วยตาต้องส่องกล้องดาวทั้ง7เนี่ยมันก็จะเคลื่อนอยู่ในของเราเรียกว่าอยู่ในนักสัตว์27นักสัตว์มันละเอียดมากนะญาติโยมเราต้องไปศึกษาดาราศาสตร์ด้วยไปศึกษาโหราศาสตร์ด้วยเพราะนั้นพระเถระโบราณจึงได้แต่งคำว่ามงคลจักรวาลใหญ่ก็คือสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมิทิมาหาเวนะเนี่ยลองไปนับดูท่านมหาเดชรัชตะกลับไปนับนะวันนี้นับไม่ได้ก็มีอยู่27นะ27อนุภาเวนะแสดงว่าเนี่ยพระมหาโบราณไม่ใช่ธรรมดานะเก่งเพราะนั้นก็แต่งอนุภาเวนะ27ก็หมายนักสัตว์ทั้ง27นักศึกษามากวันนี้พูดมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะมาสืบชะตาต่ออีกนะเพราะฉะนั้นญาติโยมได้มาเข้าพิธีวันนี้คือดาวทั้ง7ของเราเนี่ยจะให้เปลี่ยนบาปเคราะห์เป็นสุภเคราะห์คือดาวที่ยึดนะให้ดาวทั้งหลายกลับมาเป็นสุภเคราะห์พระจึงได้สวดให้เราแล้วก็เดี๋ยวให้พรน้องอนุภาเวนะนะประธานให้พรต้องสัพพพุทธานุภาเวนะเพื่อให้มันครบทั้ง7ก่อนส่วนสิริทิตินั้นเขาจะมาสวดเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์ตันก็จะสวดสิริทิติเลยได้ทั้งนักสัตว์27แล้วก็ดาวทั้ง7นะฉะนั้นก็ครูไพบูลย์วันนี้สืบชะตาให้ประเทศไทยและสืบชะตาให้โลกนะจริงๆก็เราสืบชะตาเนี่ยก็เป็นพิธีกรรมให้โลกแต่ว่าเราต้องช่วยกันนะไม่ใช่สืบชะตาให้โลกแต่เรายังพากันเผาป่าอยู่ไม่ไหวหรอกเราอย่าไปเผาป่าอย่าไปทำลายโลกอย่าไปทำให้โลกร้อนก็ช่วยกันก็เป็นการสืบชะตาประการหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือพิธีการเรามาสืบชะตาส่วนเราทุกคนสามารถที่จะช่วยให้โลกร่มเย็นได้ถ้าเราทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าเรามุ่งร้ายต่อกันก็โลกร้อนไปด้วยเห็นไหมคนเรามีความใจร้อนพอใจร้อนก็กลายเป็นลบราฆ่าฟันกันก็ทำให้โลกร้อนน้ำมันร้อนกระเป๋าร้อนน้ำมันแพงกระเป๋าก็ร้อนเพราะฉะนั้นก็สามารถช่วยให้โลกเย็นได้โดยสืบชะตาโลกอันนี้เป็นพิธีการดีประการหนึ่งแต่ว่าเราต้องให้ได้ทั้งรูปธรรมและนามธรรมก็ต้องขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่านครูไพบูลย์ที่ทำพิธีในวันนี้แล้วก็ทำบุญอุทิศทักษิณานุปทานแก่พระเถระครูบาอาจารย์ที่มีพระคุณต่อวัดโลกโมลีแห่งนี้บุญกุศลที่เกิดขึ้นก็ขอให้อดีตเจ้าอาวาสอดีตผู้มีพระคุณได้มาอนุโมทนาร่วมกับพระครูไพบูลย์และคุณงามความดีที่เกิดขึ้นในวันนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองพระครูไพบูลย์ให้อยู่ร่มเย็นสุขอาจจะเปลี่ยนพระครูไพบูลย์เป็นอย่างอื่นไปในอนาคตก็ให้ญาติโยมได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงจากดาวปาปเคราะห์ให้กลายเป็นดาวสุภเคราะห์คิดหนึ่งสิ่งประการใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนเอิญ
กับพระเดชพระคุณทั้งนั้นจะได้ถวายอนุโมทนาณบัดนี้ครับคณะสงฆ์ขอเมตตาบารมีอาจารย์เจ้าคุณแนะนำถวายอนุโมทนาครับ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาปิยติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังมุทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพะพุ พุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนังอนุภาเวนะจตุราสิทธิสหัสธรรมกันธานุภาเวนะปิกกาตยานุภาเวนะชิตตสาวกานุภาเวนะสัพเพเทโลกาสัพเพเทยาสัพเพอันตรายาสัพเพเทอุปัฏฐวาสัพเพเททุนิมิตาสัพเพเทอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกนวัฏโกปิลิวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหสัพพะทุกขโรกัพยาเวรโสกาสันตุจุปัฏฐวาเนยอันตรายาภิวินาสันตุจเตชะสะจยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสัมภลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวัฏเทจยสวัสตวัสสะจะอายุวัจ
วเศษเทภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเต ดุวันตามิพันเตสัพพังอัปปาลาทังมาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไอหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังสาธุ สาธุสาธุสาธุขอบพระคุณนะครับครูอาจารย์เมตตาเจริญพระพุทธมนต์สวดส่งนพเคราะห์ทักษิณานุปทานเรียบร้อยสวดส่งนพเคราะห์ต่างหลายมันลายหายออกไปศรัทธาพิธีแล้วแต่นะครับเดี๋ยวจะมีพิธีมังคลาภิเษกปลุกเสกนะครับพิธีมังคลาภิเษกเรามีพุทธาภิเษกเวลาภิเษกมังคลาภิเษกเทวาภิเษกพุทธาคือปลุกเสกพระพุทธรูปเทวาภิเษกคือปลุกเสกเทพยดาลักษณ์มังคลาภิเษกคือปลุกเสกนะครับดีตอนนี้บุรพมหากษัตราแห่งล้านนาประเทศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วัดโลกบุรีจะได้กระทำพิธีมังคลาภิเษกเป็นลำดับต่อไปตอนนี้เจ้าหน้าที่กองพิธีการวัดโลกบุรีเตรียมสถานที่นะครับจัดเตรียมเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีมังคลาภิเษกปลุกเสกรูปเหมือนพระนางวิสุทธิเทวีบูรพมหากษัตราแห่งล้านนาไทยประเทศนะครับองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์มังลายเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาคนโลกมูลีเรามาอยู่วัดที่มีความสำคัญกับบูรพมหากษัตราธิราชตั้งแต่ต้นคือราชวงศ์มังลายเป็นประถมก่อร่างสร้างแปลงอารามวัดโลกมูลีก่อร่างสร้างแปลงก่อสร้างแปลงเมืองเจียงใหม่ส่งเสริมพุทธศาสนานะครับวันนี้เป็นวันกตะทำบุญถึงบรรพชนบรรพบุรุษท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เจ้าอาวาสผู้ดูแลงานสงฆ์วัดโลกมูลีก็เตรียมตั้งแต่ช่วงเช้าพิธีบวงสรวงเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดโลกมูลีในภาคเช้าบรมเรียบร้อยต่อไปพิธีมังคลาภิเษกปลุกเสกพระนางวิสุทธิเทวีตอนนี้ลูกเหมือนก็อัญเชิญมาประดิษฐานตั้งไว้ณบนวิหารหลวงโรงอุโบสถวัดโลกบุรีแล้วกำหนดการไปว่าเริ่ม 15:09 นาทีเพราะฉะนั้นตอนนี้เตรียมพิธีการให้เรียบร้อยพระนางวิสุทธิเทวีนี้เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งแห่งราชวงศ์มังลายองค์ที่ 18ของเมืองเชียงใหม่ก็ราวปีพุทธศักราช 2107 ถึง 2121 เป็นราชวงศ์มังลายหลังจากนั้นเมืองเชียงใหม่ก็ล่มสลายไปตามกาลเวลานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสบัดนี้เราจะได้กระทำพิธีกรรมนะครับปลุกเสกรูปเหมือนพระองค์ท่านและจะได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ในอารามแห่งนี้กราบพี่ไหวย้อนกลับ 2544
2545นะครับทางคณะศรัทธาวัดโลกมูลีก็ได้เลทองรูปเหมือนพระนางจิรประภามหาเทวีตั้งไว้ที่ศาลาไม่สัก8 เหลี่ยมนะครับสืบมามีการเททองรูปเหมือนพระเมืองเกตเกล้าเจ้าเมืองเชียงใหม่ราชวงศ์ใหม่นะครับผู้ก่อร่างแปลงองค์พระบรมเจ้าเจดีย์ศาลาไม่สัก8 เหลี่ยมมาถึงวันนี้นะครับวันที่9 เมษายนปีพุทธศักราช 2569 จะได้มีการอบรมสมโภชรูปเหมือนพระนางวิสุทธิดีนะครับในโอกาสบัดนี้ได้ยกอัญเชิญมาประดิษฐานตั้งไว้กลางควงอารามกลางวิหารหลวงเพื่อมีการพุทธมังคลาภิเษกปลุกเสกคือเกิดเป็นมหามงคลอาทาฟ้าไปไหนเตื้อนะครับเราร่วมด้วยเราช่วยกันส่งเสริมบูชาคือเกิดเป็นมหามังคละมงคลสืบไปนี้เจ้าพิธีกรรมกำลังเตรียมเทียนมงคลต่างๆมีเทียนวิปัสสีเทียนมงคลซ้ายขวาเทียนพระวิปัสสีนะครับเทียนโลกธรรม9 เล่มเทียนโสดา16 เล่มนะครับปูจาได้กราบพระราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับมาเจริญพระพุทธมนต์อบรมสมโภชในช่วงค่ำนี้ประมาณ54 รูปเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านเราช่วยกันส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับรูปเหมือนก็ตั้งไว้เป็นการเททองรอเททองมาเรียบร้อยนะครับช่วยกันสุภาพบุรุษช่วยกันยกหนักสำหรับพ่อแม่ที่อยู่ต่างบ้านฟังคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีฟังข่าวของวัดโลกมูลีจากคลื่นอินเทอร์เน็ตวัดฝ่ายหินก็ดีเรายังมีเวลาร่วมกันวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีกรรมนะอายุวัฒนมงคลครบ40 ปี40 พรรษาท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เดี๋ยวจะปลุกเสกกลางวิหารเลยครับตรงนี้เป็นอุโบสถด้วยอุโบสถอยู่ฝั่งเนี้ยครับอุโบคืออุโบสถนอกนี่คือวิหารไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากลับบ้านไปพรมได้เหมือนกันครับที่นำรูปนั้นกองน้อยสำหรับองค์เล็กครับท่านใดจะบูชาไว้บ้านคนไหนจะเพราะว่าประต่ำกว่า500 บาทรับองค์ไม่ต่ำกว่า500จะปั้นนึงก็ได้ 2,000 ก็ได้ 3,000 ก็ได้แล้วก็รับไป1 องค์นะครับเป็นทรงเครื่องนะครับรูปเหมือนของพระแม่รูปเหมือนของพระแม่ก็จะทำอีกคำลบ1อันนี้เหลือเงินนะครับเพิ่งทำต่อวารอเสร็จเมื่อวานนี้เอามาตั้งนะครับวัดโลกมูลีมี2 พระแม่1พระนางจิรภามหาเทวีของเมืองเชียงใหม่2088พระนางวิสุทธิเทวีของเมืองเชียงใหม่2107ถึง2110เปิ้นครองเมืองเมื่อกี่ปีแล้วประสิ้นเพราะว่าเปิ้นครองเมืองตอนที่มีพระชนมายุเยอะตอนนั้นภัยสงครามเมืองเชียงใหม่เยอะมากนะครับมีบ้านเมืองละส่ำละสายแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่านะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ครองเมืองเชียงใหม่ประเมินสิ้นพระชนในตำนาน15 ราชวงศ์ไม่มีชื่อของพระองค์ท่านแต่จริงๆเชียงใหม่มี18 พระองค์21 ลำนะครับแล้วตอนนี้พระคุณเจ้าแล้วเนอได้เวลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดลอยเคาะเมตตาอุบาอาจารย์เจ้านิมนต์ตามกำลังเวลาคือ3:09 ตอนนี้ก็มาแล้วเดี๋ยวก่อนเล่าฟังมีเวลาเล่าประวัติให้ฟังกันพูดแคมวันนะครับถ้าบัดเล่ามันหายไปหมดนะครับพระนางวิสุทธิเทวีนี่ครองเมืองเชียงใหม่มีลูกมีพระโอรสกับผู้ชนะสิทธินะครับพระองค์หนึ่งหรือว่าชื่อว่ามังคยนรธามีพระองค์หนึ่งครองเมืองเชียงใหม่ต่อจากพระองค์นั้นเป็นราชวงศ์ราชวงศ์ตองอูราชวงศ์หงสาวดีอีก17 พระองค์ครองเมืองเชียงใหม่เพราะฉะนั้นเราตกเป็นเมืองขึ้นของม่าน200 กว่าปีแต่ก่อนห้องว่าหมู่ม่านเขายังไม่เรียกมาตอนนี้พระคุณหลวงพ่อครูอาจารย์มาแล้วนิมนต์ครับโอไวสายมนต์ครับผม
มนต์หลวงพ่อมาละเวลามันกำหนดชดชักก็ใกล้แต่ทีก็สวดนพเคราะห์เรียบร้อยช่วยกันอาสาช่วยเก็บสังฆทานไว้กุฏิไม่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เตรียมช่วยกันไปไหนเนอะอยู่บนเนี้ยประทับไปไหนตะกี้ศรัทธามาหลายที่รู้จักพ้องนะครับขออภัยบางท่านได้จุดเทียนบ้างไม่ได้จุดเทียนบ้างขออภัยด้วยนะครับเรามาเพื่อความตั้งใจเรามาด้วยความเลื่อมใสนะครับเขาไว้ตั้งหลังนี้ก็ได้ไว้ตั้งหลังนี้ไว้หลังนี้ไว้หลังนี้ไว้นี้ก่อนเดี๋ยวคือเจ้าหน้าที่เตรียมไปย้ายไปกุฏินะครับพระเดชพระคุณพ่อครูบาอาจารย์นิมนต์มาทั้งหมด50 คนนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประภาสตกิจวัดหม้อคำตวงพระครูอาวิสุทธิคุณวัดหนองทองท่านพระครูอดุลศิรกิจวัดธาตุคำพ่อครูประธรรมรังสีวัดกูเต้าเพราะท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมีพระธรรมพิราชลำเพิงตะโปธารามพระครูยัตยานุสาวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพพระครูวิธีศาสนาธรท่านดร.วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระครูวิโรจน์พรวัดอุโมงค์เหราจันทร์มหาสกลมหาวิโลจนากิติปรริยนธรรม9 ประโยควัดพระบรมธาตุดอยสุเทพพระครูพิสารเจติยาวัดน้ำจำพระครูวิบูลย์ธรรมพิพัฒน์วัดสว่างบันเทิงพระครูสุจิตวรยานวัดป่าตันพระครูสุจิปัญญารัตน์วัดแหนพระครูสถาพรพัฒนาวงศ์วัดน้ำตกแม่สาพระครูวิบูลย์ธรรมะพระมรวีรคุณวัดป่าเป้าพระคุณพิสิทธิคุณวัดศรีสุพรรณพระครูวิสุทธิกิจจานนท์วัดลำตั้งพระครูศรีธรรมคุณวัดป่าเป้านอกพระครูสถิตศรีรัตน์วัดสิริบรรพตพระครูวัชระบุญญาภรณ์วัดปฐุมการามดอยเต่าครูบาเกียรติยศปัญโยวัดบ้านเปลี่ยนชัยพบปราบพระครูสันตะจิตตะวัดปฐมการามดอยเต่าพระครูสิริพัฒนคุณวัดแสนฝางพระครูสมุวิอนุวัฒน์วรกิจโจวัดฝ่ายหินพระครูวิมลธรรมรัตน์วัดรอยเคาะพระครูสถิตรัตนวงศ์วัดหัวดงสามัคคีธรรมพระครูพิสิทธิ์ปทุมวัดหนองบัวพระครูโกศลปริยัติคุณดร.วัดสันทรายกอกพระครูสุนทรธรรมสิทธิ์วัดหนองแยงพระครูสุวรรณสิทธิโชติวัดกูเต้าพระอธิการสมพงษ์อธิจิตโตวัดสำเภาพระอธิการประสงค์สิริจันโทวัดราชมนเทียนพระอธิการดะในชัยเมธีวัดดอนแก้วพระครูประเฉลิมพลสิริสุวัฒโนสุนะวัดควรข้ามมาพระครูประหลัดปรีดาใจบุญวัดดอกเอื้องนะครับพระครูประหลัดอมฤตวัดท่าดอยสะเก็ดพระประหลัดธรรมาวิวัฒน์นะครับวัดท่าดุกพระประหลัดยังศักดิ์วัดสายมวลพระประหลัดจักรพันธ์สุริยะลีวัดป่าเนรมิตรพระประหลัดโกศลนะครับวัดวังทองวัดวังหลวงนิมนต์พระคุณเจ้านั่งนี้ด้วยนะครับอันนี้ขอย้ายกำอันนี้พระคุณเจ้านั่งมดสถานนั่งหลังเพะตุเจ้าหลาย54 ตนครับดังเรียนรายนามศรัทธามาวัดลงมลีวิหารอันนี้นั่งได้ครับฝั่งนี้นั่งได้เดี๋ยวคือตุเจ้านั่งตุเจ้าคือพระภาษาเมืองคือตุก็คือพระพุทธรูปพระพุทธรูปนะครับพระประธานนามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถเป็นพระพุทธประธานประจำวัดโลก
แบบมาจากหลวงพ่อเก้าตื้อวัดสวนดอกพระอารามหลวงครับ2,144นั้นวัดโลกมีอะไรเลยวิหารหลังนี้ก็ไม่มีแต่พระธาตุเจดีย์เท่านั้น แล้วก็เสนาสนะที่ผุพังตามกาลเวลาเพราะว่าวัดนี้ล้างหมื่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นเอาวัดโลกมุลีแห่งนี้2044 เททองรอพระเศียรวิหารหลังเนี้ยพื้นด้านพื้นนะครับหลังจากนั้นก็ไปหล่อองค์ต่อขึ้นและอัญเชิญมาเป็นพระพุทธปฏิมานามว่าพระพุทธสันติจิระลมโลกนาถเป็นพระปฏิมาประธานหล่อด้วยทองเหลืองนะครับประดิษฐานตั้งไว้แล้วก็พระเจดีย์วัดโลกมุลีสร้าง2070สมัยพระเจ้าคือพระเมืองเกศเก้าไปสร้างไปบูรณะพระบรมธาตุดอยสุเทพเพราะนั้นก็สมัยก่อนพระบรมธาตุดอยสุเทพไม่สูงแค่3 วา 2 ศอกมันล้มพังตามกาลเวลาพระองค์มาขึ้นครองเมืองเชียงใหม่ครั้งที่1ก็ไปบูรณะพระบรมธาตุดอยสุเทพสูง12 วาดึงกับ2 เมตร24 เมตรโดยประมาณนะครับหลังจากนั้นก็เท้าใส่คำเชียงใหม่ปกครองเมืองเชียงใหม่ขึ้นต่อก็นำทำสร้างศาลาลายรอบศาลาลายคือศาลาที่รอบองค์พระบรมธาตุเรียกว่าศาลาลายถวายทองจังโกพระบรมธาตุเป็นทองคำสวยเหมือนปัจจุบันทองต่อมาพระเมืองเกศขึ้นครองเมืองอีกครั้งหนึ่งก็เลยมาสร้างพระธาตุวัดโลกมุลี2070ปีนี้เชียงใหม่ครบ730 ปีวันที่12 2569ปีนี้ครบ730ไปทำบุญนะครับตักบาตรได้7 โมงเช้าที่อนุสาวรีย์3 กษัตริย์นะครับตรงนั้นเป็นสะดือเมืองเชียงใหม่สร้างเหมือนมนุษย์เราเนี้ยสะดือมีหัวมีท้องมีแขนมีขาเหมือนการสร้างตามภาษาเมืองที่เราอยู่ตรงนี้คือทิศเหนือคือหัวเมืองคนไหนอยู่ที่ทำอะไรก็จะสำเร็จเป็นคนฉลาดแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นวัดโลกมุลีตั้งอยู่ที่หัวเมืองใกล้กับประตูหัวเมืองก่อนประตูช้างเผือกเรียกว่าประตูช้างเผือกเรียกว่าประตูหัวเมืองพระมหากษัตริย์จะเสด็จออกเมืองออกประตูเดียวคือประตูช้างเผือกเท่านั้นนะครับประตูนี้จะมี2 วัดอยู่หน้าคือวัดเชียงยืนกับวัดโลกมุลีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำพิธีมังคลาภิเษกคือปลุกเสกรูปเหมือนของพระนางวิสุทธิเทวีไหนมาเป็นอย่างนี้เพิ่งจัดคนเดียวเพิ่งจัดเรียกครับเจ้าหน้าที่ดูแลเลยนะครับสงฆ์สามเณรเดี๋ยวจัดสถานที่นะครับแป๊บหนึ่งเชียงใหม่เจ้าเมืองเชียงใหม่18 พระองค์ท่านนับรวมทั้งหมดแต่ในตำรา15 ราชวงศ์มีพระนางวิสุทธิเทวีนะครับพระนางวิสุทธิเทวีครองเมืองเชียงใหม่ราวปีพุทธศักราช2107 ถึง 2110 สิ้นพระชนม์นะครับเป็นองค์สุดท้ายราชวงศ์มังลายมี2 พระอัครสตรี2 พระองค์คือพระนางพระประภามหาเทวีกับพระนางวิสุทธิเทวี2 พระองค์ครองเมืองเชียงใหม่รูปเหมือนพระนางจิรประภาอยู่ที่ศาลาไม้สักเทียมนะครับกับพระเมืองเกศเก้าไปกราบขอพรได้นะศักดิ์สิทธิ์มากคนกรุงเทพนิยมมาวัดโลกมุลีต้องมาขอพร1ขอแล้วจะได้ลูกสวยให้มีลูกสวยลูกงาม2จะมีสติปัญญาฉลาดทำไมว่าแบบนั้นในสมัยกลับไปดูหนังเรื่องสุริโยไทยพระชัยราชาธิราชยกทัพมาจะตีเชียงใหม่ตั้งเมืองพระองค์ทราบแต่งเครื่องบรรณาการออกไปรับพระชัยราชาธิราชทำให้เมืองเชียงใหม่พ้นจากภัยสงครามอันนี้ฉลาดที่1 2องค์มีรูปลักษณ์สวยงามเป็นที่1ของล้านนาไทยเพราะฉะนั้น2 ข้อเด่นของพระองค์ท่านไปกราบขอพรได้นะครับอยู่ที่ศาลาไม้สักเหลี่ยมนะครับมีศรัทธาจากกรุงเทพมาเททองหล่อรูปมือของพระองค์ท่านหลังจากนั้นเกิดนิมิตอันเป็นมงคลนะครับปีนี้2569นะครับปีนี้2569วันนี้ก็วันที่9นิมนต์พระมหาเถระนั่งฝั่งด้านนี้ครับผมนิมนต์ครับพระมหาเถระครูบาอาจารย์ฝั่งนี้ด้วยนะครับที่เหลือที่ด้านหลังเต็มนะครับนิมนต์ครับวิหารวัดโลกมุลีปกติกว้างแต่วันนี้จะแคบ
เพราะศรัทธามาเยอะครับเพราะฉะนั้นนิมนต์เจ้านิมนต์ครับผมวันนี้ครูบาอาจารย์เยอะครับนิมนต์มาเยอะโอ้ยสาธุเจ้านี่วัดราชมนเทียนอยู่นี่อยู่นี่วัดราชมนเทียนมาบนวิหารวันพรุ่งนี้นะครับสืบชะตาเนี่ยเครื่องสืบชะตากรรม4 เล่มพรุ่งนี้ไปสืบชะตาอายุวัฒนมงคลท่านพระครูไพบูลย์60 ปี40 พรรษานะครับพรุ่งนี้บุญอายุวัฒนมงคลด้วยท่านเกิดวันอาทิตย์คือช่อแดงช่อแดงมี108 เล่มเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่จัดสถานที่เรียบร้อยจะได้จุดเทียนมหามงคลต่างๆพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในวัดโมลีนะครับเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันก็เรียกว่าสวดมนต์ตันใช้ในพิธีปลุกเสกพระปลุกเสกวัตถุมงคลนี้เป็น8 ล้านนามีเทียนมงคลอยู่ด้านหน้าโลกุตมี9 เล่มโสรสยามมี16 เทมเทียนวิปัสสี1 เล่มเทียนมงคลซ้ายมงคลขวาอย่างละ1 เล่มเทียนชัย1 เล่มตั้งอยู่ตรงเป็นเทียนปลุกเสกโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าวิธีการวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพลตรีผมจะว่าพลเอกก็ไม่ใช่อาจารย์นเรศจินลักษณ์อดีตรักษาราชการจากกองทัพบกนะครับตามาเป็นพิธีกรกิตติศักดิ์ของประเทศไทยเดินทางมาจากกรุงเทพนั้นนี่มางานเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปงานคืองานสมโภชพระบรมธาตุวัดเชียงนะครับ1 ทุ่มประมาณนะครับวันนี้ท่านปนาสะอาดทองขันตะกี้สวดส่งรูปพ่อฉบับล้านนาส่งรูปพ่อมีแบบ2 แบบเมื่อกี้เราที่เราเห็นเป็นแบบพื้นเมืองและแบบไทยจะเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่สตวงเขาเรียกว่าเป็นพีกรรมแบบไทยภาคกลางตะกี้แบบเมืองล้านนารอสักครู่พร้อมก็จะเริ่มพิธีกรรมนะครับศรัทธาบางท่านอยู่ได้เวลาหรือยังครับถ้าได้เวลาบอกเลยนะครับถ้าพร้อมนี่ท่านนุศาสนาจารย์นะครับอีกท่านหนึ่งร้อยเอกเนาะเรือเอกให้อาจารย์เรียกเรืออากาศเอกอัศนัยนะครับอยู่กองบิน41ช่วยกันนะครับนุศาสนาจารย์ช่วยกันประคองผมก็อยู่กองทัพเรือถังยาวนุศาสตร์เหมือนกันอยู่เรือช่วยกันนะครับครูบาอาจารย์วันนี้ทั้งหมด50 รูปนะครับนิมนต์เลยได้เวลาแล้วแล้วท่านใดจะบูชานะครับรูปเหมือนนะครับที่ปลูกเสกอยู่ในกล่องนะครับท่านอาจารย์บอกว่าตามศรัทธาแต่ขออย่าต่ำกว่า5กัน510ก็ได้600ก็ได้1,000ก็ได้พอทุนมาแล้วก็500ไม่รู้ว่าจะบอกราคาเท่าไหร่อาจารย์จุดอาจารย์บอกใช้วิธีการเดี๋ยวอาจารย์บอกอาจารย์อะไรดีองค์เราไม่ต่ำ500เนาะท่านใดจะบูชาเชิญได้นะครับติดต่อมีอยู่แค่นี้หมดแล้วก็ไม่มี1 กล่ององค์เนี่ยองค์ที่อยู่ในกล่องนะครับที่ใสๆอยู่ในกล่องใสๆนะบอกว่าอย่าต่ำกว่า500เลยเป็นพระทรงเครื่องพระแก้วทรงเครื่องใช่อยู่ในกล่องนะครับติดองค์ที่จะเอาองค์ใหญ่ไว้วัดครับไม่ไว้บ้านครับเหมือนพระนางวิสุทธิเทวีองค์ไหนไม่ใช่องค์เฉพาะองค์นี้พระแก้วทรงเครื่องนะครับปลุกเสกท่านครูบอกว่าจะเรียกบอกราคาไม่รู้จะบอกราคาเท่าไหร่ก็ตามศรัทธาแต่ขออย่าต่ำกว่า500แล้วกันนะครับจับจองได้เงินไม่ได้ไปไหนนะครับจะใช้ในกิจกรรมงานวัดอีกเยอะนะครับจตุปัจจัยที่ใช้ถวายคุณพระคุณเจ้าก็เยอะนะครับ2 วันนิมนต์พระไป100 กว่ารูปนะครับนิมนต์ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจารย์ทุกรูปครับผม
ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ 15:20 นาทีนะครับเมื่อกี้9 นาที 29 นาทีเริ่มนะครับศรัทธาขึ้นมาเรื่องเลยต้องก้าวหน้าวันที่อะไรวันที่ 9 2569 นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อขึ้นมาเลยครับนั่งด้านหน้าเลยครับผมขึ้นมาเลยนิมนต์ครับผมขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อนิมนต์ครับวันพฤหัสครับใครจะโยงกันท่านไกรสอนเรียนเชิญท่านอาจารย์นเรศครับจะได้เข้าสู่พิธีกรรมเลยนะครับเชิญครับผมครับก็ขออนุโมทนากับพิธีกรทั้งสองท่านครับผมแต่งกลอนอนุโมทนากับพ่ออาจารย์สะอาดคำว่าพ่ออาจารย์สะอาดทองขันมั่นกุศลบันดลพิธีกรใหญ่ในศักดิ์ศรีพ่ออาจารย์สะอาดทองขันท่านนำดีเป็นเมธีพิธีการในล้านนาส่วนอาจารย์ชัยวิสัยทัศน์รอบรู้ชัดพิธีการงานแนวหน้าประเพณีพิธีกรรมนำบูชาสมสง่าอาจารย์ตีมากบุญทั้งอาจารย์ตีพ่ออาจารย์สะอาดนักปราชญ์แท้จิตแน่วแน่ถวายงานการหนุนช่วยทุกวัดทุกภาคส่วนล้วนค้ำจุนถือเป็นบุญงามงาไม่มีค่าตัวสาธุอนุโมทามินี่จริงนะครับวันนี้นามของประธานโลกบุรีท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ขอกราบรับเมตตาร่วมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าวาดวัดหนองตองเมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในมณฑลพิธีมานั่งปลกนะครับมานั่งปลกอธิษฐานจิตปลูกเสกรูปในพระองค์นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นถือว่าเป็นสุดยอดนักเทศน์หลวงพ่อเป็นผู้เป็นพระวิเศษนักบริหารหลวงพ่อชำนาญพุทธมนต์หลวงพ่อเลิศล้นบุญญาธิการนะอาพาธล่าสุดนี่เป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าหลวงพ่อมีบุญญาธิการสมภารมีนะครับแคล้วคลาดแก้วรอดฟ้าแก้วรอดฟ้าไม่ธรรมดาพ่อครับอาจารย์สะอาดบอกว่าหลวงพ่อบุญตันหลวงพ่อพระครูอาทรนี่เป็นแก้วรอดฟ้านี่เป็นมหาบุญมีโดยแท้หลวงพ่อเมตตามานั่งปลกอธิษฐานจิตเป็นปฐมมงคลแล้วก็พระเถระผู้ใหญ่ในมณฑลทุกรูปนะครับกล่าวขอกราบถวายความเคารพถวายการน้อมรับพระเดชพระคุณทั้งนั้นนะครับลำดับจากนี้ไปจะเป็นพิธีบางท่านอาจจะบอกว่าสูงไปว่าถ้าจะใช้ภาษานี้ไม่สูงครับเป็นภาษาเหมาะเจาะหมดถูกบทถูกแบบเพราะพระองค์ท่านทรงเป็นกษัตริย์ในล้านนาพระองค์หนึ่งนะครับในสมัยเดียวชายเชษฐาราชาธิราชแห่งอโยธยาธานีครับตำนานสมเด็จพระนเรศวรเราก็คงชมภาพยนตร์ใหญ่มาแล้วถ้าคลิกเข้าไปในประวัติศาสตร์มังเจรประภามหาเทวีพระองค์นี้ทรงเป็นกษัตริย์ในล้านนาพระองค์หนึ่งนะครับและก็ทรงฟื้นฟูณวัดโลกบุรีพระองค์ทรงเป็นพระมเหสีของพระเมืองเกศเกล้านะครับเพราะฉะนั้นการประธานสงฆ์วัดโลกบุรีท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านเทิดทูนบูชาได้จัดสร้างพระบรมรูปในพระองค์เพราะฉะนั้นพิธีวันนี้จึงเป็นพิธีพุทธาภิเษกและพิธีบรมเทวาภิเษกเสกสองเสกเนี่ยท่านพิธีพุทธาภิเษกก็คือพุทธรูปทรงเครื่องนะ
เนี่ยเป็นหยกนะครับพระพุทธรูปทรงเครื่ององค์นี้ไม่ธรรมดาวิสัยทัศน์วิสัยธรรมนำสาธิตท่านพระครูไพบูลย์เจติยาเมตตาจิตจะสร้างเพื่อให้เราท่านได้น้อมนำไปถวายสักการะบูชาที่บ้านเป็นพิธีพุทธาภิเษกนิดหนึ่งนะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนงองูบอใบไม้5072เชียงใหม่นะครับ5072เชียงใหม่เมตตาเคลื่อนย้ายรถหน่อยนะครับเพราะว่าซุ้มที่จะเข้าไปยังพระเจดีย์นะครับเมตตาเคลื่อนย้ายรถหน่อยนะครับเพื่อเป็นพิธีนะครับงองูบอใบไม้5072เชียงใหม่เมตตาเคลื่อนย้ายรถด้วยถ้ารถของผมก็ต้องไปฮะแต่ว่าผมได้จอดที่ตรงนั้นขอเมตตานะครับท่านเจ้าของรถดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการอนุเคราะห์ถือว่าเป็นการถวายโอกาสเป็นบุญในอารามมันศักดิ์สิทธิ์นารามกษัตริย์สร้างวัดนี้นะครับเราก็จะได้บุญไปพร้อมกันนะครับขออนุโมทนาจากนี้ไปนะครับจะเป็นการจุดธูปเทียนเคลื่อนนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเป็นปฐมมงคลก่อนนะครับดีครับเป็นปฐมมงคลธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับไหว้สารัตนาท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ครับได้อธิษฐานจิตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธสันติเจระบรมโลกนาถเป็นต้นทรงเป็นองค์ประธานเราทั้งหลายขออธิษฐานไปตามท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์พร้อมกันณบัดนี้ครับประนมมือน้อมจิตใจอธิษฐานธรรมทำบุญให้อธิษฐานเริ่มประกอบพิธีการตั้งความปรารถนานะครับขอเดชะพระพุทธจัดทุกข์ให้ข้าพเจ้าประสบสุขศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมราชกำจัดพานให้ข้าพเจ้าชื่นบานผุดโพ้นผองภัยขอเดชะพระสังฆราชกำจัดโรคให้ข้าพเจ้ามีโชคชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยให้ข้าพเจ้าเจริญกายทวีสุขทุกประการเทินครับจากนี้ไปท่านอาจารย์สะอาดทองขันจะได้นำเราท่านทั้งหลายไหว้พระสมาทานศีลเป็นปฐมมงคลก่อนครับเชิญท่านสาธุชนทุกท่านกราบพร้อมกัน3 คนกราบกราบกราบอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยจามะตุติยัมปิมะยังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา ทุ มิ ติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา ต มิ ติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ตินนาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อเมสุมิสาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สาวาตาเวระสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมละมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ราเมระมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุ กับจากนั้นนะครับเราได้ไปตามพระเดชพระคุณท่านนะครับ จุดเทียนพุทธวิปัสสีไว้สารัตนาท่านพระครูภูลเจติยานุรักษ์ครั้งหนึ่งนะครับ พุทธวิปัสสีสักการะบูชาองค์พระบรมศาสดา เบื้องหน้าก็คือพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถนะครับเป็นพระพุทธรูปที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ณวิหารหลวงแห่งนี้พิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9ถือว่าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีวัตถุศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูปองค์พระปฏิมาและก็พระบรมรูปในพระองค์เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายก็จะเป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์พุทธมนต์ที่ประสงค์ทั้งนั้นจะได้เจริญสาธยายในการกระทำพิธีพุทธาภิเษกและบรมเทวาภิเษกนะครับจากนั้นการจุดเทียนมงคลมหามงคลต่างๆนะครับขอไหว้สาต้องปรึกษาท่านพระครูไพบูลย์นะครับเพราะว่าเทียนมงคลขวาและเทียนมงคลซ้ายครับเทียนมงคลขวาของพุทธรูปนะครับกับขอเรียนเชิญคุณปรินนะครับทิติธีรรัตน์นะครับคุณปรินทรถ้าอ่านปรินทรหรืออ่านปรินก็แล้วแต่เพราะว่าเป็นชื่อนะครับเรียนเชิญคุณปรินทรทิติธีรรัตน์นะครับอธิษฐานจิตจุดเทียนเล่มขวาพระพุทธรูปคือซ้ายจุดเล่มขวานะครับ
นะครับครับถ้าประกาศเรียนเชิญมงคลนามหรือมงคลนามสกุลใดท่านใดผิดพลาดเมตตาอภัยนะครับเล่มซ้ายพระพุทธปฏิมาประธานนะครับครับเรียนเชิญคุณไพโรจน์อมรรัตนโรจน์นะครับคุณไพโรจน์ครับอมรรัตนโรจน์นะครับมงคลขวามงคลซ้ายนะครับจากนั้นเทียนนวะโทษเทียนมหามงคล7 เล่มที่ประดิษฐานอยู่บนสัตพันธ์ทั้ง7สัตพันธ์คือเครื่องสูงเรียนเชิญธนกิจคุณธนกิจพาณิชชีวะครับเล่มที่1ครับคุณธนกิจครับเล่มที่1ครับเล่มที่2นะครับเรียนเชิญผู้กองสายันบุญธรรมครับเล่มที่1บูชาสติสามโพชฌงค์ระลึกได้เล่มที่2ผู้กองสายันนะครับผู้กองสายันบุญธรรมบูชาธรรมวิจยะสามโพชฌงค์วิจัยธรรมเฟ้นธรรมะนะครับเล่มที่3ครับเรียนเชิญคุณ1ฤทัยประภาสีครับปาราสีครับคุณ1ฤทัยบูชาวิริยะสามโพชฌงค์ครับเล่มที่3เล่มที่4บูชาปิติสามโพชฌงค์ความอิ่มใจเรียนเชิญคุณโชติกาชายันครับเล่มที่5ปัสสัทธิสามโพชฌงค์สงบเย็นครับบูชาสงบเย็นเรียนเชิญคุณพยาวเทพนินครับเล่มที่6สมาธิสามโพชฌงค์บูชาจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเรียนเชิญคุณลักษณ์อุตตมะครับเล่มที่7อุเบกขาสามโพชฌงค์เรียนเชิญคุณสมยศเอมเจริญครับ7 เล่มว่าสัตตะชง7นะครับสติธรรมยะวิริยะปิปัสสัทธิสมาธิและอุเบกขาสามโพชฌงค์นะครับครับเดี๋ยวจุดบูชาธาตุสีด้วยนะครับหากว่าญาติโยมมางานใหญ่ต้องมีส่วนร่วมนะครับญาติโยมกำลังต้องขออนุญาตท่านครูไพบูลย์ท่านจะเป็นพระใจเย็นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพระกรรมฐานรูปหนึ่งเพราะฉะนั้นในพิธีขณะนี้อีก20 นาทีเนี่ย16 นาฬิกานะครับไม่เป็นไรนะครับมีเวลาเอาละครับธาตุสี่ธาตุ4นะครับบูชาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนะครับเรียนเชิญคุณมยุรีวิไลวงศ์ครับบูชาธาตุดินถ้าเป็นขอให้เป็นดินพระพุทธพิสุทธิ์ล้ำคุณมยุรีวิไลวงศ์จุดถวายถ้าเป็นน้ำก็ขอให้เป็นดุจสายน้ำปิงยิ่งใหญ่เรียนเชิญคุณปรารถนาดาราเป็นสายน้ำปิงที่ยิ่งใหญ่ถ้าเป็นลมขอให้พัดเย็นเป็นลมใจเรียนเชิญคุณทวันดาพรครับครั้งหนึ่งครับเป็นลมพัดลมเย็นใจสุดท้ายถ้าเป็นไฟขอให้เป็นไฟฝันส่องปัญญาต้องพระครูไพบูลย์เท่านั้นครับเพราะว่าเดี๋ยวก่อนครับพ่อดีจะเพิ่งลุกให้โยมก่อนแหมไวเลยพอนิมนต์แล้วลุกเลยพร้อมอยู่สุดยอดครับพ่อพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ดร.นะฮะนี่เป็นพระที่ไม่ธรรมดารูปหนึ่งในสังฆมณฑลเชียงใหม่ท่านยืนยันในเรื่องของการประกาศธรรมเผยแผ่ธรรมผ่านทุกช่องทางของสื่อสารมวลชนแล้วก็เป็นพระวิสัยทัศน์กว้างไกลหัวใจทองสมองเพชรนะฮะครับท่านครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์จุดบูชาธาตุไฟคือไฟฝันส่องปัญญาสมกับประทาท่านพระครูท่านจุดพลัง
สมองท่านเติมพลังความคิดทั้งคอยฉีดชาร์จวัคซีนทางจิตท่านติดอาวุธทางปัญญาผ่านเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างนะครับเอาละครับตามด้วยจุดเทียนขันธ์5โกฏฐากเลยครับพ่อพระครูไพบูลย์ครับนะครับประธานสงฆ์วัดโล่งโบลีอาจารย์ตีปฏิบัติพิธีถวายงานในขณะนี้นะครับการประกาศองค์การบูชาขันธ์5โกฏฐากพระอาจารย์ไกรสอนนะครับขอไปถวายวัดท่าไคร้แม่ริมนะครับสุดยอดสุดรูปหนึ่งนะครับในการประกาศขันธ์5โกฏฐากณบัดนี้โอ้อาจารย์พระครูท่านโยงนะฮะโยงขันธ์5นะฮะเอาละครับโยสนิโนวราโพธิโมเลมาลังสะเสนังมหันติเมใจโยสัมโพธิมากันจิงว่าอนันตัญญโนโลกุนตัมโมตังปนัมมามิปุถทังตังปันนามามิธรรมังตังปันนามามิสังฆังตังปนัมมามิมหาเจติยังตังนามามิมหาโพธิขังสาโตสันโตสันโตกัสสะพันเตคาเดพระปัญจรันตาผ่องแผ้วพังแก้วเจ้าตั้งหาพระการไม่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานพระองค์ทรงอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณจักหาภัยมาจำบ่ได้ขอจงทรงเป็นที่พึ่งแก่ศรัทธาโภคาตั้งหลายแต่ดิรีโดยอาจารย์ในวันนี้ก็มาเป็นวันดีที่อันวิเศษเป็นวันใจญาเกตมงคลพระว่าเป็นวันพระฤหัสบดีที่9 เมษายนพุทธศักราชจะ2569พระว่าเป็นวันแหมเจ็ดค่ำเดือน7เหนือก็มาจุจอดหลอดถึงตึงสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาโภคาตั้งหลายตั้งไปในแต่ไปนอกตั้งไปในไม่มีหลวงพ่อพระโคไพบูลย์เจติยานุรังดองตื้อพร้อมโดยพระภิกขุสามเณรเทนเจ้าโจเทนเจ้านั้นพร้อมตั้งไปนอกมีศรัทธาทางท่านยิงกาสันนิบาตตันเขาจูนุ่มเท่าใจยิงก็ได้ประการสนองคงไปต้งเต่งเป่งพร้อมน้อมน้ำมายังเขาตอกไม้พึ่งเตียนอันเจือจานไปอันท้าเป็นพระมีอันทวีธาเป็นตนเป็นโอจารนเป็นปริญโยทานวันทานตั้งไว้ในสองหน้าแห่งพระรัตนาธรรมมวลตั้ง
ปันเป็นห้ากอดหากปัทมาวิภาคเบื้องต้นหัวตีผู้ข้าก็มาขอสมมาปนจาพระสังเกียยามโมนีก่อนดมบานลมสันสานดาการลีตั้มปังตาวาตั้มปังสัลลังลังขันสีภเวโนภาติตาพังดังนี้เต้นบอเสสลอเต็มดินลีโตติญาโกหากอันทวนสองโภคาต่างลายก็มาขอสมมาปนจาพระบาทลมมาสาลีลิงกาธาเจ้าดวงพระเสด็จลำเลือดยิ่งกว่าดังนาตันติญาโกทางวิภาคอ่านทวนโอข้าก็ขอสมมาปนจายังพระนาวาโลกุณตาลาธรรมเจ้ากำตังสิมประการกำพระปริญญาณธรรมคำมิโดดโสดวิสุทธาคำพิลาลึงกวางสามนใหญ่วังสามนันแต่เดียวดีจาตุนโกทางวิภาคอันทวนสีโภคาก็ขอสมมาญาสันลิมหาโพธิเจ้าตนพระเสด็จทำเลิศยิ่งกว่าไม้โลกาอันจักสังขัญญาขอวายเถิงตึงสุมายังพระวิปัสสนากรรมฐานและพระสมถกรรมทางอันอุรานเลิศเลี้ยวอันเป็นที่พึ่งแก่สันตาโลกเหือไทยไว้นารอดเวียงเจ้ายอดมหานิราปันจะมาภาคกาวิภาคทวนนาโภคาตั้งหลายก็ขอสุมายังพระอาญญาสาเจ้าเงาวาลังทั้งขีนายาเรกทั้งแต่พระอัญญาโกทัญญาเทนเจ้าสืบอายุใหญ่มาทานลาต่อเต้าถึงพระจินนาบนอุนตาบริสุนปันติกามาปันตาที่คนอันยิ่งตรงสิ่งถึงผู้บาและจารอันนั่งสอนศิลธรรมกรรมฐานมีตังโคโคไปโคตายโคยังโคสั่งโคสอนโจโพโจโคอันใดสั่งสอนศิลธรรมกรรมฐานแก่โภคาลายวาสันนิเอดิลิพุทธาปุญญามหาติวันโตธรรมปุญญามหาปัญญาวันโตสังฆาปุญญามหาโภกาวาโอติโรกานาทังลันตานานตัญญาอนุกัมปังปันทัญญาอันจัญญังอันใจยันโตปฏิคันหันโตสังโตม
มันตุโนดีเหรอนี่จังไม่ได้นั่ง ครับท่านที่เคารพครับที่ยื่นโยกองค์การบูชาขันธ์5โกฏฐากนะครับ โดยท่านพระครูบดีกาไกรสอนกิตติเวทีครับ วัดท่าแม่ริม พระคุณท่านรูปนี้ชำนาญการในเรื่องของการทำคำเมืองประเทศกันมัตสีเป็นที่โดยเฉพาะภาษาเชียงตุงได้ทราบว่าท่านก็ย้ำแล้วก็ประกาศทำให้ที่ปรากฏในล้านนานะครับขอถวายอนุโมทนา จากนี้ไปเราท่านทั้งหลายจะได้น้อมจิตอธิษฐานใจในพิธีจุดเทียนชัยนะครับในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาคณะศิษย์ขอกราบรัตนาพระเดชคุณหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณได้อธิษฐานจิตกระทำพิธีจุดเทียนชัยในพิธีณนี้เปลี่ยนเชิญทุกท่านประนมมือไว้นะครับน้อมจิตอธิษฐานเทียนชัยมงคลจะดลความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับเราผู้อธิษฐานจิตนะครับขอให้ข้าพเจ้าไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเดินทางไปที่ใดที่ใดให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับในที่ทุกสถานตลอดการทุกตั้งแต่หลวงพ่ออธิษฐานจิตเทียนชัยทองและท้ายสุดอธิษฐานจิตจุดเทียนชัยในพิธีจุดเทียนชัยชัยชนะยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับเราผู้เข้าถึงซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมอันประเสริฐทนต่อการพิสูจน์การทุกสมัยเป็นนิยานิธรรมสามารถน้อมนำผู้ประพฤติให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขได้จริงบัดนี้หลวงพ่อจุดเทียนชัยพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญคาถาจุดเทียนชัยครับพุทโธมังคลาสัมพุทโธพุทธโมพุทธมังคลมาคัมมาสัพพทุกขาจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมปิโลโนตัสสะลงธรรมมังคลามาคัมมาสัพพะปัญญาปะมุญจเรสังโฆปะละสัมพุทโธวราทังโยนุตตโรมังคลามาคัมมาสัพพะโลกาปะมุญจเลสาธุสาธุสาธุครับเอาได้สายสิญจน์ห่างออกจากตู้อาก็ได้แล้วโอ้ขลังแล้วครับขลังแล้วยังไม่ทันเลยขลังแล้วครับสายสิญจน์ไม่ไหม้เอาแล้วครับไหว้สาก่อนที่จะอาราธนาทั้งนั้นเจริญคาถามหาพุทธาภิเษกมหามังคลาภิเษกหรือมหาเทวาภิเษกนะครับไหว้สาท่านพระครูไพบูลย์เมตตาอธิษฐานจุดเทียนน้ำพุทธมนต์ทุกบาทสาครเลยดีกว่าครับในบารมีของท่านพระครูประธานสงฆ์วัดโลกโมลีนะครับเป็นพิธีที่เหมาะเจาะหมดจดทุกบททุกแบบจุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายหลวงพ่อประธานสงฆ์หลวงพ่อพระครูสอนวิสุทธิคุณเป็นเบื้องต้นนะครับแล้วก็เทียนน้ำพุทธมนต์ทุกเล่มเลยครับหลวงพ่อพระครูไพบูลย์เจตยานุรักษ์ด็อกเตอร์นะครับหลวงพ่อถวายบาตรน้ำมนต์ด้วยครับต่อไปนะครับนิมนต์หลวงพ่อพระครูไพบูลย์ไปจุดเทียนน้ำพุทธมนต์โดยลำดับนะครับจากนี้ไปท่านอาจารย์สาทองขานจะได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญคาถาวิปัสสิปฏิปหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาสายาปลิตังปรุตังคลังวิปัสสิปฏิปหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาสายาปลิตังปรุทะมังคลังวิปัสสิปฏิปหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายาปฏิตังปรุ
พุทธมังคลัง ปลิตวานามิตังสมิตาพันตาอวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุสักเกกะเมจะรูเปคิริจิกรตเตจันตริเคมาเนทิเประเถจะคามิตรุวะนาคะเนเคหวันตุเมเคเตภูมิมัฏฐาโยจตุโรกะพระราชายามราชาอิโทเวสุวรรณราสะอริยเมตโยโพธิสาวกะจะปุถุกะลายนะจะสัมมาทิฏฐิเทวพุทเทปัสสนาธรรมเมปัสสนาสังเฆปัสสนาพุทเทสัคารวะธรรมเมสัคารวะสังฆสัคารวะอิเทวะนสุวรรณันตุธรรมสวนาคาโลอายัมพันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมสัมปะพุทธานังโรติสาวาลาลาคโนตันหังกาโลมหาวิโรเมทังกาโลมหายาโสสานังกาโลกาลิโตติปังกาโลจุตินตันโลโตตัญโยจานะโมโอมังกาโลปุริสาสะสุมาโนสุมาโนทิโรเทวะโตระเทวะกาโลโสเปโตปุณณาสัมปันโนอนุมาสัสสิสานุธาโมภะโมโลกาปัจโจโตตโตวะมัสสะทิปันโตตาโลสัตตะสาโลสุเมโทอะคะโภคาโลสุจัตโตสัพพะโลกะโคปิยะทันสินาลาสัพโออัฏฐะสิกาโลนิโกธรรมะทัสสิตัมโมโนโทสิทาโทอัสสะโมโตเกติโสจาวะตังวะโลปุโสจาวะโลปุโตวิปัสสิกาอนุปโมสิกิสัพพะหิโตสัพเวสะปุสุขากายะโภคปุโทสัทธวะโหโกนาคามโนรันนัสสะโหกัสสะโตสิริสัมปันโนโคตโมสักขายะคงภาโวปัตถวิสัตติสังฆาตาอิเมพุทธามาหิติกาคาโลนาโหนาสัมปันนาสัมมาโลกาภิโอจิตตาติรัสสะพัลลาพุทธาอุตตมาอัคคาโภคาลาเทปิสังฆาโคนาสุปิติเยมาตังปะทังเอเตพุทธาติตัจจมังคะหนติสัพพทาวิสัตติเมพุทเทอะหังวันตามิสัพพทาเตสัมยานินาสิเลนะอันติเมตตาเลนะจะเทพิโนอนุลักขันโตอาโลกายนะสุเขนะจะอัตถวิสัตติเมพุทเทโยนาโลสารนัง
กาโตกัมปานิสังสหัสสานิโตกาติงโสอาสติอาทาริสติปุถะเปริตา อาสนาจัก จัโลกันสาวุธิภวันตุสัพพตาสันนัมเปจัโลกันจัวาลาคันโตสัพพตาสัตถิงหนโตกิสัพเพปาลิวาเลหิอันตโนอันคาสุมาณาหนโตสหัสสะเพหิยติปิราชโตวะโจตโตวะมันสโตวะอัมพันโนสโตวะอาคิโตวะอุตตกะโตวะปิสาจโตวะคานุกะโตวะกันนากะโตวะนัคขตะโตวะชนะปัตตาโลกะโตวะอาสัทธมะโตวะอาสันติติโตวะสัพพุริสโตวะจันทหัตถิอาสามิคาโหนาคุกุลาอาหิวิจิกามณิสัมปติอาจตตาสัสสะลามาหิสยาคาสัสสะเทหินานาพยาโตวานานาโลกโตวานานาอุปัฏฐวะโตวาลาภังคันหันตุปานิตานาโตกายตาถาทัสสะสัพพะลามิโยตัสสะอุปปะลามิโยตัสสะปะลามัตตะปะลามิโยปัญจมหาปาริจเกติโสจาริยาปัสสิมะภเวกะภวะคันติงสัตถิงอภิติกามานะปัฏฐานาจาริยาโพธิปัลลังเกนะลาวิจยังสัพพัญยุตยาปฏิเวทังนาวะโลกุตตระเมติเพเปเมโพธาโพเนอาวสิตวาเวสายาเตโสภกาลันตาเลสุติยามาลันติบาลิตังลนโตอายาสัมมานันทเทโลวิยาคาโลญาจิตังอุปัฏฐาเพตวะโกติสัตตาอาเสสุจักขวาเลสุเทวตาสานัมปฏิคันหันติยัญจเวสาลิยัมปุโลกามนุสาตุปิกาสัมปุตตันติวิทังยังติปมันตาราคาเปสิปาริสันตัมปะมะเห วนาภาลานา ปันดิตานันจะเสวนาปูจะปูจนิยานังธัมมังภาลามตตาปฏิโลกเทสวะโสจะโมเปยกาตาปุตตาหัตตาสมาปฏิทิจาเอธัมมังกาโตตัมมังพะโหสัจจจาสิปัญจวินโยจะสุสิกิตภาสิทธาจายาวัจจะเอตัมมังภาลามุตตะมังมาทาปิโตโหปัฏฐานามุตตะทารัสสะสังฆโหอานาโคราจะกัมมันตาเอตัมมังกาลามุตตะมังดานังจะกัมมันจาริยาจายาตังนันจะสังฆโหอานาวะนิกัมมานิเอตัมมังกาลามุตตะมังอาราติราติปะมาจะปานาจะสัญญาโมปะมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังกาลามุตตะคาราโวจะเนวะโตจะสันตุถิจักตัญยุตตากาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารามุตตะมังขันติจะโสวัจจะสัตตะสัมมานัญจะทัสสะนังกาเลนะธรรมัสสะกัจฉาเอตัมมังคารามุตตะมังตะโพจะปัมมะจะติยัญญาติยาสัจจานาทัสสะนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคารามุตตะมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสนาคัมปะติอาโศกังวิราชเอมังเอตัมมังคารามุตตะมังเอตานิสานิกตวานาสัพพะธรรมะปะราชิตาสัพพ
นาโสติกัจฉันติตันเตสัมมังคาราพุทธมันติมหามังคลาสุตตา ยังกินจิตตังอิ อิน น ทวะโหรังวาสเกโสยาลัตตานังปานิตังอโนสัมมาทิตาเทนาอิธัมปิพุทเถลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนทุขยังเวลาคังอมตังปานิตังยาตัสสะสักกายโมเนสัมมาหิโตนะเทนะเมนะสัมมาทิกินเจธรรมปิธรรมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัติโนโตโยพุทธาโพปาลิวันนายิพุทธิสัมมาทิมานันเลกัญญามโหสัมมาทินาเทนะสัมโมนาวิสันติอิธัมปิเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวันติโหนโตยิภูคาลาอัตถสัทธังปัสสัทธาจัตตาเลเอตานิโยคะเนหนเตตังเตนายาสุขัตตาสาสาวกาเอเตโสทินานิมหาภาลานิอิธัมปิสังเกตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวันติโหตุเยสุปโยตามนัสสะทัลลาเอนานิกามิโนโหธรรมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหังลัทธาพุทธานิพุติบุญมานาอิธัมปิสังเคลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัติโหนตุกินังพุลลันนังนาวันนาติสัมภาวังวิรัตติตายติเกภาวะสมิเตกินาภิชาวิโลลาหิฉันทาพันติทิรายะทายัมปิโพธิธรรมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ กัลนิยา มัทธกุศเลนายันตังสันตังปามาปิสัมเมจะสะโกโสจะสุโหโสจะโตวะโจจะสะโอโทอนัตติมานิสันโตสะโกจะสุปาโลจะโจจะสังลังโอกาวุติสันติทาลิโยจะปิปะโกจะอาปะโกกุเลสุโลกิโตนาจะปุตังสัมมาจาเลกินจิเยนาวิโยปะเลอุปวะ เตยโย ทุกิโนวะเกมิโนโหนตุสัพเพสัตตาวันตุสุเปตตาเยเกจิปานะพุทธเจตาสาวะภาวะลาวะอันนาวะเสสาธิกาวะเยมหันตวะมัชฌิมาลาสกาอนุกาโภทิฏฐาวะเยจะอาทิฏฐาเยจะทุเลวะสันติอาวิโภเลพุทธาวะสัมภเวทิวะสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานาปาโลปาลังอิโกเปตานังเกมันเยตากาตาจินังกินจิปยาโลสานาปฏิฆาสัญญามายามัญญาสาโนคาเมสยามาตายาฐานิยังปุตตังอายุสาเอกพุทธมโนลาเทวังปิสัพพะโพธิมานาสัมภวะเยปาริมานังเมตัญจะสัพพะโลกัสสัมหิมานาสัมภวะเยปาริมานังอุทังอโทจติลิยัญจะอาสัมปะตังเวลังอาสัพปะตังนิตัญจาลังนิสิโนวาสยาโนวายาวะตัสสะขันตามิโทเอตังสักขิงอาทิตยาปัมมะเมตังหารังเอคามะโตติถินจานุปะกรรมะอิลาวะทัสสะเทนะสัมปันโนกาเมสุวินยาเกทังนาหิจตุขาสยังโพนาติติการะเนยเมตตา ทิโลเกศีลา ปุณโนสัจจังโสจยะโนตายะเตนะสัจเจนะอามิสัจจะเกลิยามนุตตะลังอาวสิตวะธรรมะปะลังสัล
ดาอุปเกสินเนสัพพะลัมมาวัสสายาสัจจกิริยามากาสังสันติปัฏฐาปัตตนาสันติปัฏฐาวัญจนามัตถาภิตาจานิขันตาจาตาเวทาปฏิกรรมาตาเมสัมโมนัตติเอสัมเมสัจจปาลามิติอิปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุตตโลโพธิสัตธรรมสานันติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนาติโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปุจจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยันติทังจัตตาริโกเรสายุคานิอัฏฐโกเรสาโภคาราเอสะภะคะวะโตสากาสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตรังยักเกตังโลกัสสาติพาหุสหัสสัมปิเนมิตาสามุทันตังเอเมฆารังโอทิตาโอรัสเสนามารังอนาติธรรมาวิตินาจิตตวามุนิโพตันเตจัสสะภวันตุเตจยมังคาลาติมาลาติเลกามาปิโยจิตาสัพพะลันติโกรังปันนาลาวะกามะกามะตถายะขังพันเตโสตันดาวิเทนาจิตวาโมเนโพเตจัสสะภวันตุเตจยมังคาลานินาลาคิลิงคัจจวาลังอัจฉิมัตตาโพสังภาวันปิจากรรมสังเนวะสุรานุรังตังเมกังโพเสกาวิธินาจิตตวาโมนินโทตันเตจัสสะภวันตุเตจยมังคาลานิอุกิตาคัตตมาหิอัตถสุตอุลันตังนาวันติโยจนาปะทังโหติมาราวันตังอิติปิสังฆตามันโนจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภวัตตุเตยมังคาลานิกัตวานาธรรมุตตะลังอิวังคาปินิยาจิจยาทุตาวาจานังกายกายาเจสันเตนะโสมาวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภวันตุเตจยมังคาลานิสัมเมหายมัตติสัจจะกวาจัตติตุมาคาปิโลปิตัมอนังอติอันตพุทธปัญญาปฏิปัจจาริโตตวามุนินโทตันจัสสะภวันตุเตจยมังคาลานินันโตปันนันดาพุทธธรรมเวพุทธาเหติปุตเตนะเทระจักเกนะธรรมะปยันโตเอกุปเตสวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภวันตุเตจยมังคาลานิทุกขาเดนเดนโพจักเกนะสุทัตตาธรรมังมังเวสุติจุติเมติปกาพิธานาญาณาคเทนะวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภวันตุเตจยมังคาลานิเอจานิพุทธจยมังคาอาคาคาทายโยวาจโนทินนาทินเนตาลาเทมัตันเตตวนาเนกาวิเวตาเนโจปาวานิโมขังสุขังเตขมัยนาโลสัพพัญโยยันทุนนิมิตวามังคลัญจโยจามานาปุสะกุณาสัสสะโตปะปะปะโหโตโสปินากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังภวมังคลัญจโยจามานาปุสะกุณาสัสสะโต
ปะปะคาโหโนโสเป็นนาอาการตังมาอุปะเวนาวินาสัมเมนตุยันตนเนเปตังอวะมังอลัญจโยจะมานาโพสัตุนาสัสสะโตปะปะคาโหโนโสเป็นนาอาการตังสังฆาอุปะเวนาวินาสัมเมนตุทิเมสัลละนังอัญโตเมสารนังวะเตนะสัจจวัเตนะหนตุใจยังกาลังนัตติเมสารนังอัญญังธรรมเมสารนังวะลังเตนะสัจจวัเจนะหนเตใจยังกาลังนัตติเมสารนังอัญญังสัมโพสารนังวะลังเตนะสัจจวัเจนะหนตุเตใจยังกาลังกินจีละตังนังโลเกมิสติเวเวตังโมโตละตานังโพตัสสัมมังอธิตัสสัมมาโสติภวันตุเตยังกินจีละตานังโลเกมิสติเวเวตังโมโตละตานังธัมมัสสัมมังนาตัสสัมมาโสติภวันตุเตยังกินจีละตานังโลเกมิสติเวเวตังโมโตละตานังสัสัมมังนัตถิตัสสัมมาสุทิภวันตุเตโอตตะปะสัมปันนาสุธรรมะสัมมาหิตาสันโตปุริสาโลเกเทวะมาธิปุจจเลสันติปะคาปัตตนาสันติปะทาวันจนามัตตาเปตาจันนิพันตาจัตตาเวทะปฏิกัมมาเกตนาคตาพุทธาเจตมาลังสวะหันจะตุสัจจังมาตาลาสังเยวิวิสุนาราสะพาตังหังกาลาทะโอทาอัตตวิสติยากาสะเพปาลิติตาไมหังมัตตะเตเตโมนิสาสิเสปาติเตโตไมหังโมนะโมนาวิโรจโนสังโฆปาติเตโตไมหังอุเรสัพพะคุณอาการโลเยเนอนุรุตโตสาพุทโธจาตักขิเนโกตโยปิติภาคาสามิโมปาลาโนจวามาเกทักขิเนสาวะเนหังอาสุงานันตาราโอลากัสสะโพจามหาโมปัสโสอัตโสเกเกสันติปิติภาคามิสุริโยปะปังกะนิสินโตเสเลสัมโลโสเปโตมุนิปงคามาลากัสสะโพเทเอสิจินตวาทะโพโสไมหังวัฏเนนิจังปฏิทาสิปุณกาโลปุณโนอังอุริมโลจะโอภาลีนันตาปาลีอิเมปัญจาเทลานาลาเตติลามาเสสะสิติมหาเทลาตะวันตาสิโนรสัจจาลันตาลัทเทเจนะอังกามังเอสุนิปารัตนาปุระโตอาสิตาคิเนเมตตาสุตตังดัจจกังปัจจโตอาสิวะเมอะโคลิมาลกังขันธาโมลปาลิตัญญาตานาลิสุตกังอาเสชานังอาสิเสสะปะกาลติตาจินานาปาลาสเทธรรมะภะกาลลังกะเทวะสัตโตเมสักกะเจนะสัมมาสัมพุทธปัญญาปัฏฐาปิตาทินจัจจปะเหระจตุปัฏฐวาเสสาวินายังยันตุปันนันตะอุณาเตจะสัินาปัญญาละมัจจเมวิหารันตังอิตะเลสัพเพเตมะโพเลสะสัพเพเจวะเมโตระโขสุระโขพุทธานุภาเวนะจินโตปัฏฐาวะธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตาลายโยจาลาเมธรรมานุภาปาลิโตติจยะปัจจลาปันนาคาถานิลิตาอัตติอุณาสาวิจโยธรรมโมโลเกอนุตตาโลสัพพสัตตาหิตาตายะตังความขันหาหิเทวะเทวาลิวาเสราสะทันเดอัปปาโนเสหิปาวะเกปยะเก
นาเกวิเตบุเตอากาลมาลเทนะจะสัพพสัมมามาลานาพุทโธทัพเพปากาลังมาลิตันตาเสวะอนุภาเวตุเทโวสุขิสันตาสุตตาสีรังสัมมาทายาธรรมาสุจาริจาเรตเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสันตาเรจิตติตังโพจารานังวัจจานังคาลงปะเรสันเดสานังสุตวัตสะอายุภวัตติจักกัตวาพุทธลัตนังโมสะขังมังวารังอิตังเทวามนุสสานังโมตเตเชนะสุนานาสันโตปัทวาสัพพุภาวัสเมตุกาตวาธรรมารัตนังโอสัขังอุตตมังวาลังปาลิลังอุปสัมปนาธรรมะเตเจนะสุตินานาสันโตปัทวาสัพเพยาอุปสัมเมตุเตสกาตวาสังฆารัตนังโอสัขังอุตตมังวาลังอาหุนายยังปะหุนายยังสังฆเตเจนะสุตินานาสันโตตวาโลกาโอปัสสะเมตุเตติลิติติมาติเตโจจยาเสติมาเหเทมหาปุนาปาริมิตาปุญญาติกาสัสสะปันตลายาติวาลานาสัมมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติสัมมาโพธิสัลลัคนาโนภาเวนะอาสิจายานุภายัญชนะโนภาเวนะพุทธะรัตตะมังกาลาภาเวนะสัพพนาลังติยานุภาเวนะเขตุมาราภาเวนะตัสสะภาลาตาโนภาเวนะตัสสะอุปภาลามิตาโนภาเวนะตัสสะภาลามัทธาภาลามิตาภาเวนะสมาธิปัญญาโนภาเวนะพุทธาโนภาเวนะธัมมาโนภาเวนะสังฆาโนภาเวนะเตจาโนภาเวนะอินทาโนภาเวนะพาลาโนภาเวนะใหญ่ยะธัมมาโนภาเวนะจตุราสิเตสหัสสะธัมมขันธาโนเวนะนวะโรกุตาลธัมมาโนภาเวนะอัตถังยามาคานุภาเวนะตัสสะมาปัตติยานุภาเวนะสัลลพิญญานุภาเวนะตุสัญญายานานุภาเวนะตัสสะมาลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาเบขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตตยาสัลลนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกัสโอปัทวะทุกขโทมานาสุปายาสานาสันโตสัพพะอันตรายาภิเวนะสันโตสัพพะสัมปะตุยหังสัพพิสัตโตเทขายุกาตุยหังสันโตสัตตวาสสิเวนะสัมภิโกนตุสัพพะตากาสัพพะปัตตวันนะโพธิขันธาหาสมุทาลักขกาเทวตาสัทธาตุเมอนุรักขันโตกาลุนิโกนาโตหิตายาสัพพะปานินาปุเรตวะปะมิสัพพะโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเทนะโหนตุเตจยมังกัจจยันโตโพธิยาโมสักกายานังนันเทวัฏฐานโนเอวังวิจยโยโหวิจยาสุจยมังคะเลอปาลาจิตาปัลลังเกสิเสปัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธนาคาปโตปโมทะติสุนัขตังมังคลังสุปภาตังสุโมทิตังสุขโนสมโมโนจะสุยิตังพัมมัจจาริสุปาทักขิกายกรรมวัจจากรรมังปัตตคินังปัตตคินังปัตกรรมังปันิทิเตปัตตคินาอินานิกาตัวนาพันตเถปัตตคิเนกัปปัตตาจันนิทุกขพยาปัตตาจันนิพยาโสกัปปัตตาจันนิโสกัปตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจามเหหิสัมปัตตังมุญญาสัมปัตตังสัพเพวานุโมทันโตสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทัทันโตสัทธายาสีลังขันตุปัฏฐาภาวนาปิลตาหุนขัสสตุเตวัตตาคัตตาสัพเพพุทธาปัตตาปัจจ
กานันจะยังพลังอารันทานันจะติเจนารังพันธามิสัพพโสพุทธา อา นั นั ง งอุปโสสุขาสะธรรมเทศนาสุขาสังคัสสะมัคคิสัมมาคานันตโพกัตติโยเสโทจันเนตัสสะเมเยโคตาปฏิสายิโนจาจารณะสัมปันโนเสโทเทวามนุเสเทวตาปฏิอาติโจลติมาปฏิจันติมาสันนะปฏิโยตาปฏิสายิตาปฏิภามโนตาสัพพมโหรัตังโตตาปฏิเตจัสสา โลกายา ปะละมาลภาสัตโตปะละมานังวิสาสะปะละมายาตินิพพานังปะละมังสุขัง สาธุสาธุสาธุ ก็พระสงฆ์นั้นได้เจริญคาถามหาพุทธพิเศษกและมหาบรมเทวาพิเศษกจบลงแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้พระภาวนาจารย์เมตตาประพรมน้ำพุทธมนต์ทั่วมณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ พร้อมกับโปรยข้าวตอกดอกไม้มหากุศลมหามงคลมหาโชคมหาชัยนะครับในลำดับต่อไปก็เป็นพิธีดับเทียนชัยพระสงฆ์ทั้งหลายในพิธีก็จะเจริญคาถาดับเทียนชัยเราท่านทั้งหลายก็พึงน้อมจิตตกใจพิธีดับเทียนชัยนั้นหมายถึงว่าดับสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรทั้งหลายให้ไปสิ้นไปจากชีวิตจิตใจเราท่านทั้งหลายพร้อมทั้งบริวารพร้อมทั้งญาติมิตรบุตรธิดานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล พระพุทธเจ้าศรัทธาสาธุปฏิติตาศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวคิดอะไรทำอะไรพูดอะไรก็จะสำเร็จทันใจอยู่ที่ความตั้งมั่นมุ่งมั่นไม่หวั่นไหวนะครับก็อธิษฐานกันนะครับผมได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อตอนต้นบอกว่าเรื่องของการอธิษฐานอัญเชิญพระท่านได้ทรงพระราชทานดลบันดาลในเรื่องของบ้านเมืองก็ดี เมสาลานังอัญ ยั ญั ง ง พุทโธเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจจวาเจนะตุเตชัยยมังกาลังนาทิเมสาลานังอัญญังธัมโมเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจจวาเจนะโหนตุเตชัยยมังกาลังนาทิเมสาลานังอัญสังโฆเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจจวาเจนะโหนตุเตชัยยมังกาลังอินังปุลานังนาวังนาทิสัมภวังวิลาตาจิตายาติเกปวัสสมิงเตกีนาวิจาอวิรุลาหิจันตานิพันติยะถายัมปาติโพอิตัมปิสังเคลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะวัตติโหนตุสัพพะโลกานิโมโตสัพพะสันตาภวชิโตสัพพะเวลมาติกันโตญาธาทิโปจันเนพุทโธ สาธุสาธุสาธุครับนี่แหละครับเราน้อมอัญเชิญพระนางเจ้าประภามหาเทวี ได้ประทานฤทธีให้มีสุขสันต์เจ้าเวรนายกรรมอย่าซ้ำลงทันขอจงผ่อนผันชีพนายืนยาวขออัญเชิญพระเมืองเกศเกล้าโปรดปัดเป่าภัยพิบัติลบฉัตรสีขาวขอให้ไทยนี้อย่ามีเรื่องราวพ้นเรื่องโฉเฉาสาวไส้พันพัวแล้วก็สุดท้ายอธิษฐานจิตอธิษฐานใจพวงไทยเทวันโปรดบันดาลฤทธิ์ให้บังเกิดนิมิตโดนจิตในฝันให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคโดยพลันพวงไทยเทวันร่วมกันอวยชัยนะครับจากนี้เราจะได้น้อมถวายไทยธรรมนะครับกำลังดำเนินการจัดเตรียมนะครับสดๆร้อนๆพิธีน้อมนำเอาองค์พระพุทธปฏิมาที่เข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกแล้วนี้นั้นถวายแด่พระสงฆ์เป็นปฐมมงคลด้วย
นะครับพระครูไพบูลย์ท่านบอกว่าพระสงฆ์มาเสกเองแล้วก็สวดเองแล้วก็นำกลับไปเองก็ทำด้วยทุกรูปนะครับสำหรับศรัทธาญาติโยมเดี๋ยวก็ประชาสัมพันธ์นะจ๊ะประชาสัมพันธ์สำหรับญาติโยมไว้วันพรุ่งนี้แจกฟรีป่ะอ๋อไม่ผมบอกแจกฟรีท่านบอกไม่ใช่ไม่ได้พรุ่งนี้ก็เรียนประชาสัมพันธ์นะครับบริจาคกหาปณปัจจัยบูชาพระพุทธปฏิมาที่ศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ครับ500 บาท500 บาทก็จะไม่ขาดบุญไม่ขาดกุศลเป็นมหาบุญมหาบารมีมหาโชคมหาชัยนะครับพรุ่งนี้500และ900แล้วอาจารย์พระครูพ่ออ๋อหลังจากวันพรุ่งนี้ไปแล้ว100โอ้โอ้เอาวันนี้ให้11,000ก็ไม่ให้บูชาว่างั้นโอ้ไม่ธรรมดาเอาละก็อธิษฐานกันนะครับเดี๋ยวจัดเตรียมเรื่องกหาปณปัจจัยนะครับทายธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเรียนเชิญเราทั้งหลายเดี๋ยวจะประกาศเรียนเชิญทุกท่านช่วยกันประเคนเบื้องต้นจะนิมนต์หลวงพ่อพระครูไพบูลย์ถวายก่อนถวายพระภาวนาจารย์4 รูปหลวงพ่อครับก็ไว้สารัตนาหลวงพ่อมีหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเป็นประธานนะครับนี่แล้วมรรคทายกปูจารย์นี่หลวงพ่อพระครูก็ทำเป็นทานด้วยทำบุญทั้งทำบุญทำทานเป็นการกุศลนะครับวันนี้พิธีมหามงคลมหาบุญหนุนเนื่องให้เรารุ่งเรืองก้าวหน้าสถาผลพิธีปลุกเสกยอดบุญญามหามงคลให้เราร่ำรวยล้นผลบุญครองพิธีนี้ทำให้เราอายุยืนชื่นชีวิตพิธีนี้เจริญธุรกิจรุ่งเรืองเฟื่องสดใสพิธีนี้ให้ทุกท่านเจริญสุขพ้นโศกพ้นโรคภัยพิธีนี้ให้ทุกท่านเจริญชัยวัฒนาอายุยืนเทินมีหมดแหละกลอนสดคนอยุธยาด้นได้อยุธยาธานีพวกลิเกลำตัดนี่แม่นนะครับด้นได้โอ้อยุธยาครับในช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ช่วยประเคนเลยครับครับช่วยกันประเคนเลยครับเชิญเลยครับช่วยกันประเคนทุกท่านทุกนามเลยนะครับอนุโมทนาสาธุการนะครับประเคนได้เลยนะหลวงพ่อพระครูพิจิตรปฐุมวัดวัดหนองบัวปทุมสรารามก็จะมีงานวันที่10 พฤษภาคมเนาะเนี่ยเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับในร่มบารมีครูบาเจ้าหนุ่มนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ไปถวายมุทิตาสักการะในทุกๆโอกาส16 พฤษภาคมนี้จะเป็นพิธีส่งน้ำพระบรมธาตุเจดีย์พิธีทอดประปามหาบุญมหาบารมีมีผู้ใหญ่มากมายนะครับเดินทางไปถวายสักการะถวายเคารพครูบาหนุ่มวัดหนองบัวปทุมสรารามครับหางดงก่อนที่ประสงค์ทั้งนั้นพิธีจะถวายอนุโมทนาท่านพระครูไพบูลย์และอนุโมทนากับคณะศรัทธาประชาชนนะครับกล่าวขอไว้สารัตนาหลวงพ่อพระครูอาทรเนี่ยเมตตากล่าวสัมโมทิกถาหน่อยพ่อเอานิดหนึ่งอนุโมทนาเป็นสัมโมทครับขอกราบคารวะพระมหาเถระทุกลูกด้วยความเคารพนับถือยิ่งเจริญทุกญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนวันนี้เป็นวันบุญยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นวัดโลกบุรีโดยท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสรักษาเจ้าอาวาสวัดโลกโมลีแห่งนี้ได้ไว้ได้นิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปมาสาธยายมนต์ตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบันและพรุ่งนี้มนต์นั้นญาติโยมทั้งหลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ขลังแต่ว่าจะศักดิ์สิทธิ์และขลัง
เกิดผลขนาดไหนนั้นได้อยู่แต่เพียงพระสาธยายเท่านั้นอยู่ที่จิตศรัทธาของญาติโยมเวลาพระสาธยายมนต์นั้นในดวงจิตของเราคล้อยตามหรือไม่ถ้าจิตของเราคล้อยตามโดยตั้งมั่นอย่างแน่วแน่นั่นความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นแต่ถ้าหากสักว่าแต่ว่าฟังแล้วฟังเปล่าฟังได้ฟังแล้วสูญหายอันนั้นก็ไร้ค่าวันนี้ทุกเจ้ามองงานญาติโยมแล้วต่างก็มีความตั้งอกตั้งใจในการฟังพระสงฆ์องค์เจ้าสาธยายมนต์ตั้งแต่บทนมัสการเป็นต้นมาทุกเจ้าเพิ่นจะสวดแต่ละครั้งเพิ่นเชิญเทวบุตรเทวดามาร่วมมารับรู้มานุโมทนาเป็นสักขีพยานทุกเจ้าจะจบในการสาธยายมนต์ก็ส่งเทวดากับบททุกขปัตตาฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายวันนี้ท่านทุกคนเป็นผู้มีบุญมีบารมีที่ไม่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลฟังพระสงฆ์ทุกเจ้าทั้งหลายได้สาธยายมนต์ธรรมาภาพขอคือคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญบารมีต่างๆเหล่านั้นจงโดนบันดาลแก่ญาติแก่โยมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทุกคนที่มาวันนี้และที่บ่ได้มาขอทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขเกิดอันหนึ่งอันใดสมความปรารถนาเหมือนกันจุผู้จุคนอายุวันโนสุขังพระหลังสาธุ ยะถาวะลิปังหาปุราปาลิปุเรนติสาครังเอวะอิโตทินังเปตันนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมอังกิปะเมปัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยะถามะนิโชติรโสยะถา สปิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตตุอันตรายโยสุขิติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตตุอันตรายโยสุขิติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตตุอันตรายโยสุขิขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยาเตสัสสะตุกโรกปยาเวลาโสกะสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตยาสิทธิทานังลาภังโสทิปังยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจักโกกังปวดเตียจยสวะส
สัตวัตสัจจายุจัจฉิวสิทธิปวันตุเตปวันตุสัพมังคลังรักขันตุสัพปะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะตาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพปะเทวตาสัพปะธรรมานุภาเวนะสัตตาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาโสทิภวันตุเตอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมเนปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังเนปานาจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกันตาปังกัมมังสัพเพหิอาเปหิกาตังปุญญังโอวานุโมตันตุสุนันตุปนโตเยเตวะสามิงทาเนอันติกาตาทิกายุกาสัตตาหุนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาลิหาลันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพยาตากาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพยาตากาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพนาคาตาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัสสยาสุขีตาหุนตุทุกขาปามุนจันตุสัพพะสัมปตินังสามิชันตุโววันตามิพุทธังสัมปังเมโตสังฆามันทามิพันเตวันตามิธัมมังสัมปังเมโตสังฆามันทามิพันเตวันตามิสังฆังสัมปังเมโตสังฆามันทามิพันเตวันตามิกัลโลอุปัชฌาจาริเยสัมปังเมโตสังฆามันทามิพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัมปังเมโตสังฆามันทามิพันเตวันตามิอาลาเมปัฏฐาสีมายังสัมปังเมโตสังฆามันทามิพันเตวันตามิเจติยังสัมปังสัมพันธาเนสุปาทิทิตาสาลีลาธาตุมหาโพธิพุทธาโลปังสังกาลังสตานาคาโลเกเตวะโลเกจัมมุทิเปลังกาทิเปสลีลาธาตุโยเกสัทธาตุโยอะลังวันปัตตาตุโยเจติยังคันทากุติจตุลาสิติสาเสธรรมคันเทระเพสังปาตาเจติยาหังวันดามิสัพพะโสสาธุ
วันตา ตามิพันเตสัพพังอปาลาทังกามาทาเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโอสุขังพลังสาธุสาธุสาธุ ในนามของประธานสงฆ์วัดโลกบุรีนะครับ และในนามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลนะครับคุณนิกรนะครับ ซึ่งรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ซึ่งมาสถิตอยู่ณวัดโลกบุรีนี้เป็นพลังหนุนเนื่อง ให้วัดโลกบุรีฟูเฟื่องรุ่งเรืองตลอดไป ขอกราบขอบพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับที่เมตตารับอาราธนามาเจริญนะครับคาถามหาพุทธาภิเษกได้สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีทุกประการเรียนเชิญอาจารย์ตีประชาสัมพันธ์วันพรุ่งนี้ก่อนครับอาจารย์ตีครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับวันพรุ่งนี้วันที่ 10 วันกตัญญูอายุวัฒนมงคล60 ปี 40 พรรษาท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับสืบชะตาหลวงนักวิหารวัดโลกบุรีเวลา 9:40 นาทีเป็นต้นไปนะครับเชิญนะครับสืบชะตาเมืองสืบชะตาวัดสืบชะตาโลกเพราะฉะนั้นโลกเราอยู่ตั้งอยู่ด้านข้างหน้าวัดนะครับรูปเหมือนโลกเราแล้วก็สืบจากอายุวัฒนมงคลท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์60 ปี 40 พรรษาพรุ่งนี้เจอกัน 9:40 วันนี้ขอขอบคุณนะครับสิ่งใดที่เป็นมงคลขอให้เกิดเป็นมงคลทุกท่านทุกคนด้วยเถิดวันนี้เย็นนี้ท่านใดมีเวลาวัดเชียงยืนนะครับจะมีงานสมโภชองค์พระบรมธาตุวัดเชียงยืนวัดน้องของท่านพระครูไพบูลย์อยู่วัดเชียงยืนเจ้าวาดนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปวัดเชียงยืนต่อท่านอาจารย์นเรศนะครับขอบคุณครับผมก็นะ เดือนเมษาหมู่เฮาฮีดบะเก่าหมู่เฮาเฝ้าก่อดอกแรงดอกแก้วดอกคำฝอยเครื่องคำเบ่งบ